ผมโจปารันเจนผิดตรงนี่คือแชร์สุดแชร์เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงมาพูดคุยในเรื่องราวชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับวันนี้เรามาเจอกันสดๆใน YouTube ของ The Standard Pop นะครับตอนนี้น่าจะประมาณ 15,000 คนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชีวิตที่ลึกๆและสนุกของหลิงออมครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผมดีใจมากที่พวกคุณมารายการนี้เรารอคุณมานานมาก เพราะคิวของคุณ ยากมากเลย ดีใจมากเหมือนกันค่ะ คือปกติดูรายการนี้อยู่แล้ว และเป็นรายการที่หลิงอยากมามากที่สุด แฟนคลับคุณได้ยินไหม วันนี้ต้องบอกก่อนว่าออมไม่ค่อยสบาย ใช่ วันนี้น้องออมไม่ค่อยสบาย จริงต้องบอกว่าแฟนคลับของออมอินบ็อกซ์มาหาทีมงาน เตรียมน้ำอุ่นให้ออมด้วยนะคะนู่นนี่นั่นเยอะมากแล้วก็ออมเพิ่งมาจากโรงพยาบาลนี่ผมบอกได้ไหมออมไม่สบายครับเพิ่งมาจากโรงพยาบาลเพื่อจะมาเจอพวกคุณในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ออมได้ไหมครับ นี่ค่ะน้ำอุ่นเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ รุณา นี่ก็คือน้ำอุ่นต้องการเมื่อไหรก็บอกได้ค่ะ คือตะเกียบแบบซิ่งมาจากโรงพยาบาลเลยเมื่อแบบ20 นาทีที่แล้วแล้วเราก็ออกมาเลยอะไรเงี้ย เนี่ยเสียง คือจริงๆอะหนูไม่ได้เป็นอะไรแล้วเหมือนกับแค่หวัดมันลงเส้นเสียง อืม แล้วเส้นเสียงมันอักเสบหนูไม่ได้เจ็บคอไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วงนะทุกคนนะ แต่ก็เขียนคอมเมนต์แสดงความห่วงใยมาก็ได้ ได้ ครับ บอกไม่ต้องเป็นห่วงเสียงแบบนี้ข้างล่างก็บอกว่าจะไม่ห่วงยังไงไหว ดีใจจริงที่พวกคุณมานะครับแล้วก็วันนี้จะคุยกันหลายเรื่องราว เราจะคุยกันแบบดิฟทอล์กเราบอกแล้วบางแต่คำว่าดิฟทอล์กไม่ได้หมายถึงคำว่าซีเรียสแต่เป็นให้คนได้เห็นตัวตนผ่านแววตาผ่านคำตอบ ผ่านเรื่องราวในชีวิตของหลิงหลิงและออมเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ซีรีส์เพิ่งจบไป ค่ะ อันหนึ่งที่อยากชวนรีแคปก่อนทั้งสองคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับมันเพิ่งผ่านมาแล้วก็จริงๆถ้าถามว่าวันออนแอร์มันก็ผ่านกันมาไม่นานนี่เองมันเหมือนแบบชีวิตคุณสองคนติดเหมือนกรอหน้าเร็วๆอะตุ๊ดๆๆๆๆๆๆเร็วๆถ้าย้อนกลับไปภาพแรกของการทำงานซีรีส์เรื่องนี้ภาพไหนที่พวกคุณจะนึกเป็นภาพแรกไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทำงานก็ได้ หรือในวันที่ซีรีส์มันออนไปแล้วแต่ละคนจะนึกถึงเหตุการณ์อะไร ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะใครอยากตอบก่อน ถ้าภาพแรกหลิงยังคิดถึงภาพที่หลิงกับออมอยู่ชั้น 9 ที่ช่อง 3 อืม ภาพนั้นก็ยังขึ้นมาเสมอ มันเป็นภาพที่เหมือนน้องออมมาแคสแล้วเป็นครั้งแรกที่หลิงกลับมาเจอน้องออม แบบนานมากอ่ะ เป็นคู่ที่แบบว่าเจอกันเรื่อยๆในช่องแต่ไม่มีโอกาสร่วมงานกัน ครับคิดถึงที่ชั้น 9 ตรงนั้น เพราะคุณเข้าคลาส acting พร้อมกัน ใช่ค่ะ เวลามีงานกีฬาก็อยู่สีเดียวกัน ชอบถ่ายรูปข้างๆกัน แต่ไม่เคยมาทำงานด้วยกัน ใช่ค่ะภาพนั้นก็เลยติดตาเป็นพิเศษ แล้วมันก็มีความรู้สึกบางอย่าง เริ่มจากวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่วันแคสติ้งใช่ที่รู้สึกว่าคนนี้คือแบบสมบูรณ์แบบ ของหนูก็เป็น วันเดียวกัน วันเดียวกันเลยค่ะ ใช่ตลกมาก เพราะว่าวันนั้นน่ะถ้าให้พูดมันคือเหมือนวันแรกก่อนที่แบบทุกอย่างจะเกิดขึ้นน่ะ ใช่ วันแรกที่เป็นวันแรกจริง ใช่วันแรกจริง ๆ แล้วก็แบบหลังจากนั้นน่ะหลังจากนั้นก็คือมันคือการที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนทุกอย่างถูกกรออะถ่ายทำอยู่ดีๆมีฐานแฟนคลับ มีฟู้ดทักครั้งแรกมีคนส่งของขวัญให้ครั้งแรก มันแบบแล้วจากนั้นมันก็ปุ๊บแล้วก็แบบรู้ตัวอีกทีคือไม่มีวันว่างแล้ว อย่างเงี้ย ๆ รู้ทีคือไม่มีวันว่างแล้ว รู้ตัวอีกทีคือแบบตกใจที่มีคนรักเราเยอะขนาดนี้ เยอะจริงๆนะเวลาเราทำต้องบอกว่าเวลาเดี๋ยวสแตนดาร์ดทำแชร์หรือแชร์ทำรายการออกไป แล้วอยากให้ใครมาร่วมรายการชื่อของหลิงออมก็มาตั้งแต่วันที่ซีรีส์ไม่ออนนะ จริงเหรอคะ มันก็เหมือนกับที่คุณบอกว่าแบบวันตั้งแต่คุณมีแฟนมีตเล็กๆ ตั้งแต่ก่อนที่ฟรีจะออนอีกอะ ใช่ ซึ่งนี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วพี่ก็เชื่อว่าเหตุการณ์ชั้น 9 น่าจะอยู่ในความทรงจำอีกนานเลย คือวันนั้นน่ะทุกอย่างถูกเก็บเป็นความลับ ไม่มีรูปหลุดออกไปเลย เหมือนมีรูปแค่เรานั่งข้างๆกัน แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทุกอย่างถูกเก็บเป็นความลับพอแบบวันแรกที่เฉลยคนก็เดาแล้วก็ทุกอย่างค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วมันก่อนหน้าจนถึงวันที่พวกคุณมีแฟนมีตเพิ่งไปที่ฮ่องกง ใช่ค่ะ ใช่ไหมครับ แล้วก็ของมาเก๊า1 นาทีหมดป่ะเกลี้ยง ใช่ โอ้โห มันมีแต่เรื่องโอ้โหในชีวิตในช่วงนี้นะ ใช่ อย่างนั้นชวนคุยเรื่องแฟนมีตที่ฮ่องกงหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมครับผมต้องบอกอย่างนี้เมื่อกี้เราคุยกันนอกรายการ นี่คือผมขายความลับได้ไหมเนี่ยคือปกติแล้วคุณจะคุ้นชินกับคุณออมที่แบบ
จะพูดเยอะ แต่วันนี้หลิงเขาบอกว่าวันนี้น้องไม่สบายเขาจะรับภาษา ใช่ รับภาษาใช่ไหม ใช่ค่ะ พูดเยอะเอง พูดเยอะเองค่ะ วันนี้คุณจะต้องเป็นสปีกเกอร์ให้กับ น้องออมค่ะ ใช่ ไม่ไหวยกมือ ไหวค่ะ โอเค คือใจสู้แต่แบบสังขารไม่ค่อยไหว เราจะคุยกันแบบถนอมสุขภาพ ใช่ แฟนมีตที่ฮ่องกงเราเห็นรูปออกมา เราเห็นคนหนึ่งที่ได้โอกาสกลับไปฮ่องกงเอามวลก่อน เอามวลตั้งแต่สนามบินก่อนแม่บรรยากาศของการที่คุณเดินทางไปโอเคมันมีฟีดแบ็กพอแล้วว่าต้องมีคนรออยู่แน่ๆแต่เราเชื่อว่าฟีดแบ็กที่มาจากการอ่านกับฟีดแบ็กที่ไปเห็นด้วยตาและหูไม่เหมือนกัน อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย คือพี่ก่อน ค่ะ จริงๆ ตอนเดินทางกลับไปบ้านเกิดตัวเอง จริงๆมันก็เหมือนปกติอะที่หนูกลับบ้านเลยค่ะ อืม แต่วินาทีที่เห็นมีแฟนๆ มาหลอก ก็เลยรู้สึกว่า ตอนนั้นน่ะหนูจำได้ว่าตอนออกอ่ะหนูยังจะแบบหนูต้องออกทางนี้ค่ะ ก็คือปกติที่หนูเป็นซิติเซน มันจะมีเฉพาะทาง แล้วหนูก็ลืมไปว่า รอบนี้เรามาแฟนมิทติ้งนี่นา อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบเจอแฟนๆ ที่เขามาหลอกก็เริ่มรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็คือตื่นเต้นมากดีใจมากคือแต่ละรอบที่กลับบ้านน่ะก็คือกลับบ้านด้วยอาจจะตัวคนเดียวหรือว่ากับครอบครัว แต่นี่มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างที่แบบว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างอะที่ทำให้เรารู้สึกเชิดอกขึ้นมาที่แบบฉันกลับบ้านด้วยแบบความดีใจ นึกออกของออมเป็นไง ของออมมวลแรกที่รู้สึกเลยก็คือรู้สึกว่าปกติเราจะเห็นแต่ในโซเชียลที่แบบศิลปินดารานักแสดงเขาเดิน แล้วก็ขึ้นรถตู้ไปแล้วก็มีคนคีๆเขา เห็นของคนอื่นที่เป็นแบบนั้น แต่แบบพอไปอันเนี้ยคือแบบ เอ้ย เราเป็นคนนั้นน่ะ ใช่เรามีคนตามมากรีดเรามีพี่กาดมีนึกออกว่าคือมันตื่นเต้นไปหมดมันเหมือนเป็นครั้งแรกของหนูอะมันก็เลยเฮ้ยนี่มันแบบเกิดขึ้นจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งแรกที่รู้สึก แล้วถ้าเมื่อแฟนมีตมันผ่านไป เราเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วบนเวทีนู่นนี่นั่นนะ ค่ะ เราจากมันมาด้วยความรู้สึกแบบไหน รู้สึกเหมือนไม่ต่างอะไรจากแฟนคลับที่ไทยเลย คือออมบอกเขาไปแล้วแหละว่า พวกเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่บ้าน คือเรามีความกล้าที่จะเล่น ความกล้าที่จะแบบแซวต่อให้แบบ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันมีกำแพงภาษาเขาจะแบบเล่นกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏมันไม่มีเลยกลายเป็นว่าหนูพูดอะไรก็ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบตลกแล้วก็แบบเหมือนซัพพอร์ตกับความพยายามพูดของเรา มันก็สนุกมากเลยค่ะตอนนั้นที่ไป คุณหลิง ค่ะ เป็นไง เป็นไงหรอ หนูรู้สึกดีใจมากอะกลับไป อยากกลับไปอีกคือดีใจมากในภาพที่หนูร้องเพลงที่หนูเลือกอะค่ะ อยู่บนเวทีมันก็ยัง หนูไม่เคยรู้สึกว่าการที่หนูร้องเพลงหนึ่ง โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องภาษามันรู้สึกฟรีขนาดไหน มันแบบมันอิมแพคกับใจตัวเองแล้วก็พอแฟนๆร้องตามเพราะจริงๆ เพลงนั้นมีความหมายกับหลิงมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบภาพนั้นก็ยังอยู่ไปวันสองวัน คือหลังจากนั้นก็คือรู้สึกดีใจมากที่แฟนๆร้องตามด้วย แล้วก็มีแบบมีคนรู้จักเรามากขึ้นซัพพอร์ตเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็รู้สึกดีใจ แต่ต้องบอกว่าพัฒนาการภาษาของหลิงอะเร็วและดีมากเพราะว่าพี่ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้บอกหลิงนะครับบอกว่าย้อนกลับไปดูเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนให้เขาให้สัมภาษณ์สื่อกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลยวิธีการออกเสียงวิธีการพูดเหมือนพัฒนาเร็วมากแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าสมัยคุณอยู่เมืองไทยคุณมีการชมเพื่อนสมัยนั้นหนูรู้ไหมชมเพื่อน รู้แล้วใช่ไหมเพื่อนหน้าเรียวไปบอกเพื่อนว่าหน้าเร็วซะงั้น เร็วซะงั้นเลย ดีว่ายังผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้
ดีเพื่อนก็เข้าใจ ดีที่เพื่อนแบบเพื่อนหนูน่ารักค่ะ เข้าใจ เราจะชวนย้อนเข้าไปย้อนในชีวิตของคุณสองคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขออนุญาตพาไปตอนเด็กๆได้ไหมโอเค เด็กๆของทั้งสองคนเราขอเริ่มต่อจิ๊กซอว์จากตัวฮ่องกงก่อนให้ย้อนกลับไปในชีวิตของเด็กหญิงหลิงหลิงแล้วออกเสียงว่าควองป่ะ ควองเด็กหญิงหลิงหลิงอ่ะ ค่ะ ก่อนที่จะมาเมืองไทยครับ เหตุการณ์อะไรเรื่องราวอะไรที่เราจะมักนึกถึงเด็กผู้หญิงคนนี้ในวันนั้น ก็จะเป็นวันที่วัน Family Day ทุกเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรม ก็คือพ่อแม่ก็จะพาไปทำกิจกรรมไม่ว่าริมชายหาดหรือว่าไปเดินเขา แต่มันจะมีภาพที่แบบว่าคือเวลาพ่อกลับบ้านนะคะคือพ่อจะกลับบ้านเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ครับ แล้วเด็กๆอ่ะเวลาเสาร์อาทิตย์จะหยุดใช่ไหมก็จะตื่นเช้าวิ่งลงไปรับพ่อที่แบบที่เขาเรียกว่าขนส่งเหมือนฟิลแบบคล้ายๆ MRT กับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมักจะมีภาพเหล่านั้นขึ้นมาแล้วก็ไปเที่ยวกันใช่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาว่าวันนี้เรามีช่วงที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพบางอย่างเราจะมาช่วยชวนต่อจิ๊กซอว์ภาพอย่างนั้นต่อ ก็เป็นภาพชีวิตแบบนั้น ใช่ค่ะที่แบบเต็มไปด้วยกิจกรรม เปิดโลกของเด็กสาวหลิงหลิงควงกับน้องชาย แล้วพอตัดสินใจมาที่เมืองไทยแล้วยังจำเดย์วันแรกของชีวิตที่เมืองไทยได้ไหมเป็นยังไง หนูจำได้ว่า Day 1เหรอคะ ถ้า Day 1ภาพที่หนูจำได้น่าจะเป็นห้องเรียนนะคะที่กำลังเลือกเก้าอี้อยู่ เลือกเก้าอี้อยู่ ใช่มันจะเป็นห้องแล้วก็เก้าอี้ไม้โต๊ะไม้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเป็นต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนก็แบบนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่อะไรอย่างเงี้ย เขามีที่นั่งกันอยู่แล้วป่ะตอนนั้น ใช่เขามีที่นั่งกันอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเปิดเทอมน่าจะได้ประมาณ1 ปีแล้ว ซึ่งทุกคนต้องมีที่นั่งแล้วเหมือนตอนนั้นน่ะหลิงก็นั่งกับเพื่อนคนหนึ่งที่ครูฝากไว้ ซึ่งจริงๆที่นั่นน่ะมันมีคนนั่งอยู่แล้ว ก็เลยถูกมองว่าอ้าวทำไมมาแย่งที่นั่ง ก็คืออันนี้คือเพื่อนเพิ่งจะเปิดใจคุยกันว่าแบบเนี่ยจำได้เลยตอนที่หลิงมา อ๋อนี่มาเปิดใจกันทีหลังเหรอ ใช่เธอมาแย่งที่นั่งฉันแล้วฉันก็ไม่ชอบเธอ โอ้เดย์วันก็เอาเลยนะ ใช่ที่มันก็หาเรื่องคน เพื่อนอ่ะมักจะแบบเริ่มจากการที่ไม่ชอบกัน ใช่ แล้วให้มารักกัน แต่ไม่ เป็น พู อ ด ย่างนี้ นะ ตลอด โอ้แล้วเห็นภาพตามนะสมัยพี่เรียนก็เป็นโต๊ะไม้เหมือนกันนี่ก็โต๊ะไม้ไหมทำประถมมีไหมคุณมีไหม ไม้ ต้องมีลิ้นชักป่ะก็ต้องมีลิ้นชักไหม มีลิ้นชักด้านล่างแต่ไม่ได้มีเกะนะเป็นลิ้นชัก อ๋อ เรียกว่าลิ้นชักใช่ปะ ใช่ก็เป็นเก๊ะใช่ไหมเป็นเก๊ะภาพนี้ก็เป็นภาพต่างจังหวัดการแย่ง ใช่ โต๊ะที่นั่ง การเลือกเพื่อนที่นั่งด้วยกันเป็นภาพแรก ชีวิตการเรียนรู้ภาษาไทยเริ่มตั้งแต่ภาพนั้น เริ่มตั้งแต่จุดนั้นเลย ไปเดินเข้าไปเขาเรียกว่าลงอาหาร เริ่มจาก10 บาท 20 บาท ยังไงครับหมายถึง การสั่งข้าวก็คือเราก็สั่งไม่ได้อยู่แล้ว เพื่อนก็จะแบบก็จะมีใช้ภาษาอังกฤษนิดบวก body language แต่ฉันแบบหลิงค่ะก็คือนับ1 ถึง 10 ได้ ภาษาไทยนะ1 ถึง 10 1 ถึง 1 2 10 ได้ตอนนั้นนับ1 ถึง 10 เป็น ก็เวลาจ่ายตังค์20 บาทฉันรู้ละ20 บาทฉันก็หยิบ20 บาทไปจ่ายค่าข้าวอะไรก็เริ่มจากตรงนั้น พี่ว่าการไปเติบโตที่ต่างจังหวัดก็ดีเหมือนกันนะ ก็ดีค่ะ ใช่ไหมมันก็จะเป็นสังคมที่อีกแบบหนึ่งให้คุณค่อยๆได้เรียนรู้ไม่ต้องเร็วมาก ใช่จะเป็นสโลนิดหนึ่งถ้าเทียบกับฮ่องกงนะคะพอฮ่องกงก็จะแบบทำตึ๊ดเสร็จแล้วก็เรียนพิเศษทำการบ้านเตรียมสอบ แต่ต่างจังหวัดก็จะมีการแบบไปเรียนเดินไปเรียนเลิกเรียนแล้วก็เราสามารถเดินไปหาของกินหน้าโรงเรียนแล้วค่อยกลับมาเรียนต่อเพราะหลิงเรียนห้องพิเศษค่ะก็เลยต้องแบบพักแล้วก็กลับมาต่อประมาณช่วง5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งเติบโตไปที่ต่างจังหวัด ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เรารู้จักในวันนี้ละก็เติบโตในกรุงเทพชีวิตสมัยเด็กๆของคุณถ้าย้อนกลับไปเช่นเดียวกันออมครับออมมักจะนึกถึงภาพอะไรของตัวเองเหตุการณ์เรื่องราวอะไรของตัวเองในวัยเด็กโผล่ขึ้นมาภาพแรก ออมว่าออมเห็นตัวเองอยู่กับครอบครัวเยอะมาก คือ กับเพื่อนนี่คือเพิ่งมาตอนท้ายเลยค่ะ ครับ เพิ่งมาตอนโตแบบ 4-5 ปีให้หลังเนี่ยคือหนูอะเป็นคนที่ติดบ้านตั้งแต่แรกอะ
คือไม่มีพ่อแม่บังคับนะคะว่าต้องอยู่บ้าน แต่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าอยู่กับพ่อกับแม่แล้วปลอดภัย ดีจังเลย ใช่ เราก็เลยเลือกที่จะมี BFF เป็นเขา มีเพื่อนสนิทเป็นพวกเขา แล้วเขาก็จะเป็นคนพาเราไปเที่ยว พาเราไปกินข้าว พาเราไปฝึกกินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเด็กๆจำได้ว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้กล้าแสดงออก คือเหมือนกับเอาจริงๆมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะอยู่กับพ่อแม่คือ พ่อแม่เป็นเหมือนไม้กันอย่างให้เรา เราไม่ต้องสู้อะไรเองเลย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นเกราะชั้นแรก สุดๆกี่ชั้นก็คือมีพ่อมีแม่รับอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่ก็คือฝึกออกมาเองบ้างแล้ว ฝึกมาทำงานโดยที่ไม่มีแม่บ้างแล้ว วันนี้คุณแม่ไม่มาเหรอ ใช่แม่ไม่มา แม่ก็ทำงานของแม่ วันนี้มันเหมือนดาบสองคมคือโอเค เราปลอดภัยก็จริงแต่ว่าพอเราต้องใช้ชีวิตเองอะมันเหมือนเป็นเรื่องที่ยากลำบากไปหมดเลย แม้กระทั่งการคุยกับอาจารย์บางครั้งหนูยังต้องพูดว่าอะไร เหมือนถึงแบบต้องบอกกับเขาว่าอะไร ถ้าสมมติเราจะขาดเทอมขาดเรียน เรียนใช่ไหมลูก สมมติเราจะขาดเรียนเราต้องจุดประสงค์เราคืออะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแบบไม่มีแม่คิดแทนให้อะไรอย่างเงี้ยจนพอขึ้นมามหาลัยเราก็จะเริ่มฝึกอะไรพวกนี้เองบ้างละอะไรเงี้ยแต่ตอนเด็กๆก็คือมีคุณพ่อคุณแม่ทำให้หมดทุกอย่าง กำลังจะถามว่ามันต้องมีจุดเปลี่ยนหรือเปล่าที่ทำให้แบบจากเด็กผู้หญิงที่ไม่กล้าที่ต้องมีพ่อแม่เป็นแบรีเออร์มาเป็นเวอร์ชั่นนี้ได้อะ คือหนูว่ามันเป็นที่ครอบครัวของหนูแล้วก็หนูอะทำพร้อมกันด้วยนะหนูก็จำไม่ได้ว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าเหมือนอยู่ดีๆคุณแม่ก็ปล่อยหมายถึงแบบปล่อยให้อยากไปไหมเดี๋ยวแม่ไปส่งแล้วแม่ไปรับ ไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยหรอ แบบออมก็ไม่ค่อยอยากไปจนแม่บอกว่าลองไปบ้าง เดี๋ยวมันไม่มีสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็แม่ให้ไปแล้วแม่ก็ เดี๋ยวไม่มีสังคม แล้วแม่ก็มีหน้าที่ซัพพอร์ตเราก็คือ เราจะไปเที่ยวไปไหนแม่ก็จะพร้อมอยู่รับเสมออะไรอย่างเงี้ยแต่หนูมองว่ามันก็ต้องสองฝ่ายด้วยก็คือหนูออกบ้างแล้วแม่ก็คอยรับคอยส่งคอยซัพพอร์ตเพราะว่านั่นแหละน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนน่าจะช่วงปี2ปี1ปี2จุดเปลี่ยนแล้วก็มันจะมีช่วงที่คือก่อนหน้านี้เราไม่รู้เลยว่าเราคุยกับแม่เยอะหรือน้อยจนกระทั่งแบบช่วงมหาลัยที่เริ่มแบบเข้าวงการอันนั้นนะอยู่ดีๆแม่ก็เทิร์นมาเป็นเพื่อนสนิทจริงๆที่เราพูดทุกเรื่องจริงๆแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกับแม่ซึ่งดีเหมือนกันเนาะพี่ชอบการที่แบบว่าพ่อแม่เชื่อเลยกันว่าพ่อแม่ต้องทำอะไรถูกต้องสักอย่างที่ทำให้พ่อแม่กลายเป็นเพื่อนสนิทได้อันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าทุกคนไม่ได้สนิทกับพ่อแม่ในเลเวลแบบเนี้ยพี่เชื่อว่าเนี้ยต้องพ่อแม่ต้องทำอะไรถูกต้องสักอย่างหนึ่งแล้วคุณก็เสิร์ฟน้ำให้กับพาร์ทเนอร์คุณตลอดซึ่งขอบคุณมากทำแทนทีมงานต้องแบบรักษาคอนิดนึงหลิงกับออมเนี่ยเคยมีแชร์เรื่องอดีตในวัยเด็กกันบ้างไหมมีไหมครับวัยเด็กเหรอคะมีโอกาสแชร์กันบ้างไหมวัยเด็กยังไม่ค่อยมีโอกาสส่วนมากก็จะเป็นเรื่องที่แบบปัจจุบันแบบใกล้ช่วงนี้มากกว่าแต่วันนี้อาจจะเป็นหลายเรื่องเป็นการฟังกันครั้งแรกใช่เป็นครั้งแรกที่หนูได้ยินน้องออมพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตะกี้ออมก็แชร์วัยเด็กไปเรื่องนึงแต่ว่าพูดไม่ได้เป็นความลับระหว่างออมกับลิงแชร์ตอนไหนก่อนเข้ารายการใช่ไหมใช่เอาละเกิดประเด็นแล้วเนี่ยเกิดประเด็นแล้วแล้วก็ต้องมีคนถามว่าออมบอกอะไรหลิงแล้วพอพิธีกรถามปุ๊บก็ถามทำไมเขาคูกัน2 คนรู้เรื่องอีกชีวิต ไม่เป็นไรเราไม่บอกหรอกใช่ไหมเราไม่บอกกันหรอกคุณนี่ไม่ธรรมดานะระหว่างที่หลิงกำลังงงอยู่ ผมพูดถูกไหมหลิงกำลังงงอยู่ออกไปบทที่5บทที่6ของบทสนทนาแล้วถ้าหนูเสียงดีนะหนูไปแรงกว่านี้ผมทราบดีผมติดตามสัมภาษณ์คุณมาเยอะมากคุณนี่ก็พลิ้วไหวมากเอาน้ำวางใกล้ๆนะครับเอานี้ระวังนี้โอเคได้หลิงกับออมครับหลังจากทั้งคู่เข้าวงการมาใกล้ๆกันน่าจะประมาณปี62-63เนาะที่พวกคุณเริ่มทำงานของตัวเองจริงๆต้องบอกว่าเวลามันคงมีหน้าที่อะไรสักอย่างแต่ละคนทำงานของตัวเองมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จประมาณนึงจนมาเรื่องนี้ที่ได้เล่นด้วยกันผ่านมา5 ปีประมาณ 4-5 ปีเหมือนกันในการทำงานในวงการบันเทิงแต่พี่ไปค้นเจออันหนึ่งว่าออมหลิงเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วงหนึ่งไม่อยากจะทำงานแล้วใช่ไม่อยากจะขออนุญาตใช้คำนี้ไม่อยากจะต่อสัญญาช่องแล้วอยากจะเลิกแล้วเหตุการณ์แบบนั้นเกิดอะไรทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้นเหตุการณ์ตอนนั้นจริงๆคือมันเกิดจากการที่เราได้รับหน้าที่ที่มันใหญ่แต่ความสามารถเราไม่ถึง
เรารู้สึกอย่างนั้น เรารู้สึกอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกกดดันตัวเองใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าคือเราพยายามทำให้มันดีที่สุด ครับ ใช่แต่ว่ามันยังไม่พออะยังไม่มากพอด้วยที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหลิงโตใน culture ที่แบบเขาเรียกว่าแบกรับคนเดียวอะคือหลิงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถาม ไม่ค่อยชอบถาม ไม่ค่อยชอบแชร์ความรู้สึกตัวเองด้วยไหม ใช่ไม่ค่อยชอบแชร์ความรู้สึกตัวเอง แล้วพยายามจะหาคำตอบด้วยตัวเอง แล้วช่วงนั้นมันก็มีคำถามเต็มหัวไปหมดเลยค่ะทำยังไงถึงทำให้มันดีขึ้นแล้วมันเครียดมากจนคือถ้าสังเกตว่าร่างกายก็คือเราไม่สามารถกินข้าวได้ ก็คือเรากินข้าวแค่แบบวันละคำ2 คำแล้วก็พอคือรับรู้ได้ว่าตัวเองเครียดมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบ หรือว่าเราไม่เหมาะกับงานแบบนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบทำไม่ได้ไม่มีของอ่ะเราก็ทำให้งานช้าด้วยแล้วเราผ่านลูปนั้นมาได้ยังไงอะ ลูปนั้นก็คือก็ยังคงพยายามสู้กับงานแต่ดีที่รอบข้างหลิงให้กำลังใจหลิงตลอดต้องขอบคุณทีมงานทุกคนหลิงจำได้ว่าคือกองนั้นเป็นกองที่หลิงรักมากรักมากๆสนิทกับทุกคนเราตากล้องก็เดินมาบอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหลิงเป็นนางเอกที่แบบเก่งที่สุดสำหรับพี่แล้วลูกทุกรอบข้างก็แบบรอบข้างให้กำลังใจเราดีมากแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราอะคือเราได้รับกำลังใจแต่เราก็ยังสงสัยในตัวเองเหมือนเดิมว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่ามันช่วงนั้นก็เป็นช่วงระยะยาวหมายถึงว่ามันเป็นช่วงที่สงสัยตัวเองแล้วเกิดคำถามตัวเองทุกวันโดยไม่มีคำตอบโดยหาคำตอบไม่ได้ใช่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้หนูดีขึ้นก็คือจริงๆก็มีการพูดคุยกับหนูต้องขออนุญาตพ่วงกับเรื่องนั้นค่ะก็คือแบบเขาก็มากอดเราแล้วก็พูดให้กำลังใจเคลียร์ใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นหลิงก็พยายามพัฒนาตัวเองก็คือต้องหาทางออกจริงๆแล้วสมมติเราคิดว่าเรื่องนั้นร่างกายเราอ่อนแอมากเลยเราไม่พร้อมรับกับงานที่มหาศาลคือด้วยที่ว่าภาษาเราช้าด้วยแต่ละวันที่ทำงานตั้งแต่ตี 5ยัง4 ทุ่มเราต้องกลับมาอ่านบทแล้วหลิงสปีดการอ่านบทแล้วก็ทำความเข้าใจกับบทมันช้ากว่าคนทั่วไปแน่นอนนะเราทำให้เราแบบเกิดการนอนดึกพอนอนดึกแล้วสติก็ไม่ค่อยมีในการทำงานซึ่งมันสำคัญมากร่างกายไม่กินข้าวมันก็แย่มากอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามันต้องหาทางแก้โดยแบบเราออกกำลังกายไปเรียนภาษาเพิ่มแล้วก็เรื่องนั้นน่ะมันทำให้หลิงได้ประสบการณ์หลายอย่างมากแล้วก็ได้ข้อคิดหลายอย่างใช่มันก็เลยตอนนี้คือเรื่องนั้นหลิงที่หลิงบอกว่าหลิงไม่กล้าถามอ่ะเพราะว่าหลิงไม่กล้าจะผิดพลาดนี่มันสิ่งที่แย่ที่สุดมันเป็นความคิดที่แย่ที่สุดที่เราแบบทำการบ้านเองเข้าใจเองแล้วคิดว่าแบบนี้แหละคือถูกแต่ว่าโดยไม่กล้าถามคนอื่นอ่ะคือผิดมากก็เลยแบบเรียนรู้ว่าเวลาเราต้องอนุญาตตัวเองผิดพลาดและกล้าที่จะถามคนอื่นเป็นคนที่แบบโง่บ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีความรู้บ้างก็ได้ใช่มันก็เลยค่อยๆดีขึ้นเพราะว่ามีคนอื่นด้วยแล้วก็รู้ว่าตัวเองอ่ะต้องแก้จุดไหนบ้างคะมันก็ผ่านไปได้ไม่นับภาษาไทยที่ใช้ได้ดีมากเกินคาดในการอธิบายได้เรียบเรียงเนาะนี่คือ mindset ที่สำคัญมากเลยนะนี่คือ mindset ที่สำคัญมากของการที่อนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดได้บ้างที่เชื่อว่าอันเนี้ยออมเองน่าจะคิดคล้ายๆแน่นอนก่อนหน้านี้ออมเป็นเหมือนพี่หลิงเลยแต่ออมกำลังนั่งคิดเหตุการณ์อยู่ว่าที่ออมไม่กล้าออกจากเซฟโซนเพราะไม่กล้าผิดพลาดอ่ะมันคือสถานการณ์ไหนหนูจำไม่ได้แต่จำได้ว่ามีคนสอนหนูมาว่าหัดออกจากเซฟโซนแล้วก็ทำเหมือนจะเป็นเล่นละครเรื่องนึงเหมือนกันคือถ้าเป็นนักแสดงจะรู้กันเลยว่า
การที่ตัวเราทำไม่ดีพอตามที่ใจเราต้องการ หรือแบบรู้สึกว่าทำให้คนอื่นช้า ครับ มันจะมีแรงกดดันเยอะมากซึ่งแบบ อ่านั นักแสดงหลายคนน่ะต้องเคยเจอ โดยเฉพาะถ้าเป็นนักแสดงใหม่ด้วยมันจะมีความ ใช่ กดดัน แล้วเราเข้ามาพร้อมกันเราก็ใหม่ๆเหมือนกัน แล้วตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดคือ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยทำกองช้าป่าวะเขาผ่านแล้วผ่านจริงๆป่าวะหรือผ่านแบบเรารู้สึกว่าเรายังเล่นไม่ดีเลยทำไมผ่านอะ อืม อย่างเงี้ยเฟลกลับมาบ้านนอนซึมแบบไม่รู้จะทำยังไง ถามเขาก็บอกผ่านแล้วแต่เหมือนใจเรามันยังไม่ได้อะ เคยมีความรู้สึกอันนี้อ้อมไม่เคยเล่าให้พี่หลิงฟัง ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหมือนกันว่า เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างมันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากอะโชคดีว่าอ้อมมีแม่ แม่ก็ต้องอยู่คอยให้กำลังใจออมเยอะเหมือนกันช่วงนั้น ครับ อืม ตอนนี้เราอยู่ในไลฟ์กันประมาณ 32,000 คนแล้วนะครับเรื่องที่ติดตาม ซึ่งเราเชื่อว่า อันนี้ก็นอกสคริปต์เช่นเดียวกัน คือไอ้บทไดอะล็อกของหนูเมื่อกี้มันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่ามันเดี๋ยวนี้เวลาศิลปินเกิดใหม่เยอะครับศิลปินเต็มวงการบันเทิงเกิดใหม่มากมายบางคนเกิดมาปุ้งดังเลยเรื่องแรกใช่ไหมแต่คุณสองคนผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มากว่าจะมามีเจอกันและกันในวันเนี้ย พวกเราแบบผ่านกันมาหลายงานมากอะทั้งสองคน อืม แบบเล่นมาเยอะมากทำงานหลายแบบมากอะไรเงี้ยก็ดีใจ เวลามันต้องรู้สึกอะไรสักอย่างให้พาหลิงกับออมมาเจอกันในเรื่องนี้นะ มันเหมาะเจาะนะเหมาะเจาะแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เยอะมาก พี่เชื่อว่าคนในมารีนนท์ก็คงจะไม่เคยเจออะไรแบบนี้บ่อยๆนักอะจากกระแสคนที่มารอด้วยความรักขนาดนี้ ไม่รู้ แต่ดีใจมาก เพราะตอนเนี้ยข้อความที่ส่งเข้ามาครับ ไม่มีอะไรเลยนอกจากความรักลิงออมความรักลิงโอเต็มไปหมด แล้วขออภัยผมอ่านภาษาหลายๆภาษาไม่ออกภาษาอังกฤษผมก็แย่มากนะที่บ้านก็บอกประจำเหมือนกัน อะไรคะ เรามาคุยกันต่อ พี่ชอบเรื่องที่เราสองคนคุยกันวันนี้มากเลยนะ ขอบคุณที่คุณไม่สบายคุณยังพยายาม ไม่ไหวบอกนะพี่เป็นห่วงจริง หนูไหวมาก ถ้าหนูไม่ไหวหนูบอกแน่ บอกแน่ใช่ไหม ใช่ หนูจะบอกว่า พี่หนูขอไปเข้าห้องน้ำหน่อย โอเค หนูขอลาจากพี่ตอนนี้ไปก่อน พี่เชื่อว่าในโลกนี้เนี่ยนาทีเนี้ยคนที่รู้จักสตอรี่ของอีกฝ่ายมากที่สุดน่าจะเป็นคุณสองคน หมายความว่าคนที่รู้จักเรื่องราวในชีวิตของหลิงหลิงมากที่สุดคนหนึ่งน่าจะเป็นออมในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา คนที่รู้จักออมก็น่าจะเป็นหลิงหลิงเช่นเดียวกันเลยอยากชวนคิดแบบนี้ ค่ะ แต่ละคนรู้จักแต่ละคนอยู่แล้วครับ ค่ะ ถ้าให้เลือกเหตุการณ์หรือเรื่องราวของอีกฝ่าย ที่ตัวเราเองรู้สึกชอบและประทับใจและอยากเล่าที่สุด ออมอยากเล่าเรื่องอะไรเหตุการณ์อะไรของหลิงหลิงในชีวิตเขานะที่เรารู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันแบบเราอยากเล่าถึงเหตุการณ์นี้เราประทับใจเหตุการณ์นี้ เช่นเดียวกัน ตัวหลิงหลิงเองชอบเหตุการณ์หรือเรื่องราวสตอรี่อะไรในชีวิตของออมไม่จำเป็นต้องเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่นะอาจจะเป็นเหตุการณ์ง่าย มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่พวกเราสองคนต้องไปเดินสาย ครับ เดินสายโปรโมท ๆ ประมาณ 7-8 ที่แล้ว เจ็ วั ด น แป นั้ ด น ที่ ใช่ปะ ใน1 วันนะ ใช่ โอ้ my god แล้วแล้วคือแบบวันนั้นอะคิวที่เราลงอะแทบจะไม่มีเวลากินข้าวอะแล้ววันนั้นเป็นวันที่ออมปวดหัว ครับ แต่ไม่ได้ป่วยแบบนี้นะ อืม แต่เป็นเวอร์ชั่นเหมือนแบบร่างกายอาจจะนอนน้อยหรืออะไรบางอย่าง ปวดหัวกินยาไม่หายเหมือนไมเกรนขึ้นตลอดเวลาแล้วก็แบบปวดหัวอะแล้ววันนั้นแบบพี่หลิงแบบถามออมตลอดแบบไหวไหมแล้ววันนั้นพี่หลิงก็เป็นคนพูดโปรโมทเลย หนู ให้หม กลา ด ย เล เป็น ย extrovert ท่านหนึ่ง เหตุการณ์เหมือนวันนี้ใกล้เคียงใช่ไหม วันเนี้ยหนู แต่ แบ ว่า บ วันนี้แบบโอเค วันนี้โอเค ยังได้ แค่เสียง ใช่ ใช่ แต่วันนั้นจะเป็นแบบอย่างเงี้ยจะเป็นแบบดิ่งเลยอะ เราสัมผัสได้ใช่ไหม คือนั้น ว่า ป วั วดหัวเลยอะค่ะ แต่นี้หัวมันไม่ได้เป็นอะไรไงมันก็แบบ อ่ มันก็ไปต่อได้แค่เสียง เราสัมผัสได้เลยว่าคนข้างๆ เราพูดเยอะกว่าทุกครั้งที่เคยรู้จัก แล้วพอเขาทำแบบนั้นอะมันเหมือนแบบ มันแปลกไหม มันแปลกเพราะว่ามันเหมือนแบบปกติเราไปด้วยกันใช่ไหมแต่เนี้ยเหมือนคุณอยู่ดีๆแบบเขาสามารถเป็นผู้นำเราได้ เหมือนเป็นคนดูแลเราได้อะมันเหมือนเขาดูแลเรา อืม แล้วก็แบบอุ๊ยพี่สาวครับ อย่างเงี้ย เคยบอกเขาไหม ว่า เหตุการณ์วันนั้นน่ะที่เขาช่วยดูแลเราอะ เหมือนเคยนะเคยปะ เคยไหม ไม่น่าเคย แต่มันก็คงรู้สึกได้อะ อืม บางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องพูดแต่มันก็รับรู้ได้ แล้วกับหลิงล่ะเหตุการณ์อะไรของออม หลิงอะคะหลิงคือหลิงอะ
ชอบเวลาน้องออมโมเมนต์ที่น้องออมอยู่กับแม่ แล้วหนูก็จำได้ว่าล่าสุดที่กับฮ่องกงหนูสั่งข้าวมาห่อใหญ่ห่อใหญ่มาก มันเป็นข้าวที่หนูชอบกินมาก คือเมนูอะไรครับ ข้าวห่อใบบัว ข้าวห่อใบบัวมันจะเป็นข้าวอบอยู่ข้างใน ทำไมขำแล้วล่ะ แล้วหนูก็ นี่คาดหวังเลยนะเนี่ย แล้ว ไม่ต้องคาดหวัง โอเค คือแล้วหนูก็คือทุกคนอ่ะก็กินอิ่มหมดแล้ว หนูก็แบบทำไงดีวะแบ่งให้น้องออมดีกว่าอะไร หนูกินไม่หมดหรอหรือยังไง มันใหญ่มาก อ๋อ คือจริงๆหนูกะ ใหญ่ ว่าก ว่า จะให้ มือพี่ ให้ทุก โพ คน ชั่น กิน ใหญ่ นะ ว่าวัน4-5 คน จริงๆมันมี กิะ อันเล็กแต่หนู หนูหิวหนูหิวอยู่ คือคนมันเยอะมาก โอเค หนูก็คิดว่าคือมันคือติ่มซำเราต้องแชร์กันใช่ไหม มันต้องเป็นแบบนั้น ใช่มันต้องเป็นแบบนั้นแล้วแต่มันคือมาตอนสุดท้ายไงแล้วทุกคนก็อิ่มแล้ว จานสุดท้าย ให้หนูก็เลยแต่งไปให้น้องออมลองชิมดูสิ โหเจตนาก็เหมือนดีนะ น้องออมก็บอกว่า กูไม่ใช่ออมกูไม่กินจะแกล้งผีเข้าอ่ะ แค่ผีเข้า ไม่กิน มันเล่นกันอะแบบคิดอะไรออกก็เล่นกับเขาอะ ใช่ คุณเป็นแกล้งผีเข้าที่ฮ่องกงเนี่ยนะ ใช่แต่ไม่พอมีช็อกกว่านั้นก็คือ น้องออมคีบหมูแดงให้แม่กิน แม่ แล้วแม่ก็ ช่วยน รี หน่อย แอคว่า กูไม่ใช่แม่มึง กูไม่กิน คือตอนนี้ไม่มีใครไม่มีคือเกี่ยงกันหมดทั้งโต๊ะละไม่มีใครยอมกินแบบกูไม่ใช่แม่มึง เออ เฮ้ยครอบครัวคุณน่าสัมภาษณ์มากนะ ใช่ คือ ก็เลย ตลก รู้สึกว่าน่ารัก เป็นพวกบทที่เล่นได้ เออ ถ้าเป็นหลิกก็คงแบบก็คงไม่ได้อะ ลองเล่นไหม ลองเล่นหรอ ลองแบบนี้บ้างไหมกูไม่ใช่พี่มึงอ่ะ พูดคนไทยพูดไปเรื่อย เออเฮ้ยแต่มันเรานึกฟิลออกมันต้องน่ารักมากๆอ่ะ แต่ กับ คือมีหลายอย่างที่หลิงรู้สึกว่าที่น้องออมเป็นอย่างนี้ เพราะว่าแม่ก้อยอย่างขับรถอยู่ดีๆมันวันนั้นน่ะที่เราไปสัมภาษณ์ด้วยกันใช่ไหมแล้วหนูก็นั่งรถไปกับแม่ก้อยกับน้องออม แล้วอยู่ดีแม่ก็เบรกปุ๊บมันน่าจะเป็นเพราะว่ารถเบรกอัตโนมัติ มีมอไซค์ตัดรถหนู แล้วอีรถหนูมันจะเบรกอัตโนมัติ แล้วแม่ก็ แล้วหนูกินรถช่องอยู่ แล้วช่องอยู่ด้วยฉ่ำเลยอ่ะ แล้วแม่ก็หัวเราะอยู่ดีๆก็หัวเราะแล้วหนู เหมือนน้องออมมากเลยอ่ะ ไม่หัวเราะว่า เพราะว่าหน้าหนูตลก วันนั้นอะ ไม่รู้จะขำหรือสงสารดิเอาตรงๆกันเนี่ย ไม่เคยได้ยินเสียงพี่ถิงหลิงกรีดวันนั้นหลิงกรีด จริงเหรอ เบรก ว้าขึ้นมา เป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยิน เออ เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินแล้ว อีนี่ก็ตกใจเพราะว่าชุดทำงานใช่ปะ เปียกไหม สีขาว ชุดทำงาน แล้วรอบช่องติดเขียวนึกออกปะว่าตายแล้วหกเต็มตรงนี้เลย แล้วก็พี่หลิงขอผ้าเปียกหน่อย เออ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบวุ่นวายไปหมดอีแม่ก็ไม่ยอมหยุดขำตั้งสติไม่ได้เพราะได้ยินเสียงพี่หลิง ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือน ะไรย่งงี้ย นั่งกับน้องออม2 คนอยู่ในรถอะ โอ้โหผมไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ชอบด้วยที่เรียกแม่ตัวเองว่าอีแม่เมื่อกี้นี้ มันต้องสนิทกันมากๆประมาณหนึ ส งเลย นิท นะ กันมาก อีบอกอีแม่ นี่พออีแม่นะ โอ้ตายเฮ้ยมันน่ารักดีนะ ก็เป็นมุมอย่างนี้ด้วย ๆค่ะ แล้วผมเห็นชีวิตคุณแล้วเนี่ยจนถึงวันนี้ด้วยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องสัมผัสแน่ๆคือว่านี่ไม่ใช่วันแรกที่คุณ2 คนต้องทำงานด้วยกันทุกวัน เจอหน้ากันทุกวันมันติดต่อกันต่อเนื่องมันเคยนับไหมเคยโน้ตไหม โห นานแค่ไหน ถ้า แล้วเนี่ย นับหมอนับไม่เคยนับเลยอะนี่แต่ก็ตั้งแต่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรอะก่อนเปิดกล้องเวิร์กช็อป จนถึงวันนี้ใช่ไหม จนถึงวันนี้ เบื่อหน้ากันยังครับผม แต่รู้สึกว่าเวลา ไม่เบื่อค่ะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเวลานั้นมันสั้นมากอะ อืม ทุกครั้งที่แบบไปแฟนมีตเราท้ายๆจะมีวิดีโอที่แบบเป็นความทรงจำต่างคือเหมือนเหตุการณ์มันเยอะมาก แต่ ทั้งที่เวลามันแป๊บเดียวเองนะที่ผ่าน ใช่ มา หนูรู้สึกว่าแป๊บเดียวเอ ใช่ไหม งค่ะ มันรู้สึกแบบเฮ้ย แป๊บเดียว เราทำงานกันมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เออ ใช่ พอมาดูวิดีโอที่แฟนคลับทำให้อะ อืม แต่ความทรงจำเยอะมาก ใช่แสดงว่าเราอยู่ด้วยกันบ่อยจริง บ่อยมาก บ่อยจน แทบทุกวันเลยค่ะ การที่ออมพูดเสมอว่าการที่เราอยู่กับใครสักคนแล้วอยู่เงียบๆได้โดยที่ไม่อึดอัดอ่ะมันยากนะ จริง ถ้าหนูอยู่กับเขาจะหนูรู้สึกว่าแล้วถ้าหนูอยู่เงียบๆไม่ต้องคุยอะไรกันมันก็ได้ อืม อืม แต่เวลาหนูนั่งรถหนูลองเปลี่ยนเมนูนะรอช่องไว้ก่อน อืม ไม่น่าร จะ อด ได้ไม่ต้องกรีดกัน นานๆทีได้เห็นน้องกินรสช่อง แต่พี่ว่านานๆทีเขาจะได้เห็นคุณกรี๊ด ใช่หนูก็ตกใจเหมือนกัน
อัดไปไหมมีอัดวิดีโอ แต่แม่ก็ เนี่ยสิอยู่กล้องหน้ารถ ขำไม่หยุดเลยอ่ะคือหยุดขำไปแล้วนะแล้วอยู่ดีๆแม่ก็นึกขึ้นมาได้ก็ขำอีกตลกมาก คือเหตุการณ์มันจบไปแล้วอยู่ จ ดี บ ๆ ไป แม่ก็ แล้ว ขำขึ้นมา นึกหน้าแม่ก้อยออกเหมือนกันนะนึกหน้าแม่ก้อยออกเหมือนกัน แล้วอย่างนี้ล่ะเราเห็นภาพการดูแลของหลิงหลิงแล้วเวลาน้องป่วยถูกไหมเวลาออมป่วยน่าจะดูแลด้วยการแบบนี้ออกหน้าแทนพูดเยอะแทนได้มุมกลับกันครับในมุมกลับกันคุณดูแลอะไร คุณหลิงหลิงบ้างครับ ออ วิ ม ธีการไม่เอาดีกว่าต้องให้เขาพูด อืม คนนี้ดูแลคุณยังไงบ้าง ให้หนูอ่ะ ใช่คนนี้ดูแลคุณ แต่จริงๆ หนูรู้สึกว่าคือน้องออมก็เป็นคนที่แบบดูแลคนรอบข้างได้ดีอยู่แล้ว ครับ ใช่ คือเวลาน้องออมพบของอ่ะจะมักจะพบเผื่อคนอื่น อืม อย่างจริงๆวันที่บางวันที่หลิงไม่สบายอ่ะน้องออมก็จะมียาเผื่อหลิงด้วย ก็คือหลิงก็ได้ยาจากน้อง คุณพกเป็นกระเป๋าไว้เหรอ คือ ใช่ พี่หลิงหลิงอะสมมติพี่หลิงหลิงมาทำงานกระเป๋าเดียว กระเป๋าสะพายอะ ครับ ออมเข็นรถเข็นมาคือแบบ เยอะมาก ออมกับแม่จะเป็นคนที่พกของเยอะมาก อืมใช่ค่ะ มียันเครื่องอาบน้ำคือไม่มีอะไรที่ไม่ได้ใช้อะ คุณพกอะไรบ้างเนี่ยเวลามาทำงานเนี่ยวันนี้ก็พกไหม วันนี้กระเป๋าเล็กเพราะแม่ไม่อยู่ เออ แต่ถ้าแม่อยู่นะจะเอาอะไรบอกเลย เช่นอะไรอยู่ในกระเป๋าโดเรมอนไปนั้นบ้าง ยาละอะ ยานี้ครอบคลุมไอเป็นหวัดภูมิแพ้น้ำมูก ปวดท้อง ปวดท้อง นี่จะมีโรคประจำตัวคือแบบมักจะปวดท้องกระเพาะอะค่ะ ครับ ก็จะมียากระเพาะ แล้วก็มีเครื่องอาบน้ำเครื่องล้างหน้าสเปรย์ที่ทาตัววิ้งอะไรอย่างเงี้ ที่ ย ทาตัววิงเราชอบคำนี้ ใช่น้องจะชอบเอาตุ๊ก ซั ตา บใน มันจะเป็นตุ๊กตา ทุ ที่ ก แบบ อย่าง มีวิงวิงอ่ะน้องก็จะชอบเดินมาตบให้พี่ อ๋อมันถึงก็ตามันตบแล้วเป็นตัว มั วิ น ง เป็น วิง ตุ๊ก เหรอ ตา ใช่ ที่ข้างในเป็นกากเพชรอะ อ่า แล้วแบบพอจะออกงานแล้วก็ตบมันก็จะเป็นวิงวิง ชอบไหม หนูอ่ะ อืม หนูก็ได้หมด แต่ว่าน้องอ้อมจะเป็นคนชอบตุ๊กตา เออ แบลๆก็ นี่เขาอยากให้ ดี เขาอยากให้คุณวิงไง ใช่ เราก็เลยวิงเลย วิงเลย แบบติ้งใช่ แล้วมันหมุนนวัตกรรมเยอะเนอะอันนี้สารภาพว่าเพิ่งรู้ว่ามันมีตุ๊กตาแบบนั้น อืม อืม ผู้หญิงใช้กัน น้องออมใช้กัน คนเดียว หนูไม่ได้ เดี๋ยวคนไปหาละ เออ ตุ๊กตาตบวิง เออ ไม่บอกหรอกนะว่าซื้อที่ไหน แล้วของหนูเครื่องอาบน้ำหนูได้ใช้เหรอลูก ใช่ไหม แล้วเตรียมเผื่อไว้เหรออ๋อวันลอดช่องไงได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้อีก ไม่ได้ใช้เลยแต่แม่เตรียมเผื่อไว้อะ อืม มนุษย์แม่เนอะเหมือนไม่เข้าค่ายเลยอะ อืม ใช่ไหมเตรียมยันสบู่ยาสระผม ฟิลนั้น ผ้าห่ม ผ้าห่มเข้าใจได้ ผ้าห่ม หมอน คออะไร เอ เงี้ อย ใช่ เฮ้ยหมอนไงที่วันนั้นพี่หลิงหลิงได้ใช้ด้วย ใช่ วัน คือ แต่งงาน ใช่คือ วันแต่งงานถึงที่ถ่ายรูปชุดแต่งงานวันนั้นใช่ไหม ถ่ายซีนแต่งงาน อืม ใช่ แล้วพี่หลิงก็ได้ใช้หมอนนุ่ม แล้วก็ห่มผ้าของออม แล้วก็หลับไปอย่างงี้ เวลาหนูนอนหนูต้องห่มทั้งตัว ทำไม แต่เพิ่งรู้ว่าคือเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องออมถึง นอนแบบสบายขนาดนั้นเป็นเพราะว่าหมอนกับผ้าห่ม หมอนพิเศษ หมอน แบบ มันยวบ สุดยอด หรือจริงๆ แล้วเขานอนสบายทุกหมอนแล้วคุณไม่รู้หรือเปล่า หรือเปล่า ปวดคอ มีหมอนดีกว่า นั่นแหละ นี่ก็ถือว่าเป็นการดูแลกันและกัน ใช่ค่ะ สิ่งที่เราอยากจะชวนรีแคปอีกอันหนึ่งเลย ค่ะ เราดูบทสัมภาษณ์ที่คุณสองคนพูดถึงเหตุการณ์ตอนถ่ายซีรีส์อะครับ แล้วมันมีอย่างที่เมื่อกี้ออมก็พูดว่ามันมีฟู้ดทรัคคันแรกมา แล้วก็พี่จำได้ว่าหนูพูดว่ามีแฟนคลับประมาณ 50 คน 4-50 คนมันยืนรอ ประมาณ ตั้งแต่วันที่ซีรีส์มันยังไม่ออน ใช่ ตอนนี้ซีรีส์มันทำงาน แล้วต้องบอกมันทำงานได้ดีมากๆ แล้วก็อยู่ดีๆแฟนคลับ 40-50 คน ในงานแฟนมีตก็มี 2,000 คนกว่าคน ทุกวันนี้มีคนติดตามเยอะแยะมากมาย เวลาไปไหนไปอีเวนต์มีคนมารอให้กำลังใจ ถือแผ่นป้าย อยากเห็นหน้าแป๊บหนึ่งบางคนเห็นแค่แวบเดียวต้องกลับบ้าน ความรู้สึกในวันนี้มวลความรู้สึกของคนพลังงานความรักที่มันได้รับมาทุกวันในโซเชียลมีเดียแต่ละช่องทางถึงแม้คุณจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลมีเดียก็ตามนะ แต่สิ่งที่มันรับเข้ามามันฟูลฟิลใจในฐานะนักแสดงยังไงบ้าง มันคือสิ่งที่ดีสำหรับนักแสดงคนหนึ่งที่เราตั้งใจทำผลงานออกมา และได้การยอมรับจากคุณผู้ชม ครับ และเขามาติดตามชื่นชอบเรา จากที่ชอบตัวละครกลายเป็นว่าเขาก็ชอบหลิงด้วย อืม ในข้างในอ่ะที่ไม่ใช่แค่ภายนอก ก็รู้สึกดีใจมากที่เขาชอบ
ตัวของตัวเรา ครับ อะที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นตัวละคร ไม่ต้องเป็นตัวละครเราก็เป็นหลิงนี่แหละแล้วรู้สึกว่าสบาย รู้สึกว่าthis is my best version โอ้ดีจัง ใช่รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก อยากจะคือรู้ว่าเขาตั้งใจมารอเราก็อยากจะเห็นแบบเห็นเขาจริงๆอะมองให้เห็นจริงๆอะเพื่อที่จะให้เขาดีใจ ว้าว ไม่ใช่แค่เห็นคือถ้าสังเกตดูบางครั้งเราเข้าบ้านทุกวันหรือว่าไปที่หนึ่งทุกวันน่ะเราผ่านอะไรมาบางอย่างแต่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นมัน เข้าใจครับ แต่เราอยากเห็นมันจริงๆอะเราก็เก็บภาพนั้นไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันช่วยเป็นน้ำชุ่มชื่นของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามกับตัวเองเรื่องการแสดงไหม ใช่ ค่ะใช่ต้องบอกว่าคือตั้งแต่มีฟู้ดทรัคครั้งแรกที่รู้ว่ามีแฟนคลับรอดูผลงานแหละ มันก็เริ่มกดดันตัวเอง เพราะทุกๆ ครั้งที่ได้รับละครตัวใหม่ก็คืองานใหม่ ครับ เริ่มใหม่ทุกครั้ง เราก็แอบกดดันตัวเอง แล้วทีนี้เราก็อยากทำให้มันดีที่สุดเหมือนเดิม จนถึงทุกวันนี้ที่มีแฟนๆมารอ มันก็คือคำตอบที่ดีมากสำหรับหลิงแล้ว ต้องขอบคุณแฟนๆที่เป็นบ่อพลัง บ่อพลังชอบแบบนี้ ให้นักแสดงท่านหนึ่ง ออมครับ ผมเชื่อว่าตั้งแต่เมื่อวานคุณจะได้ข้อความจากแฟนคลับเรื่องความไม่สบายเยอะ อยากบอกอะไรตั้งแต่คนที่ติดตามฟู้ดทรัคมาวันนั้นถึงวันนี้ฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะมีความรู้สึกหลายอย่างมาก แต่อย่างแรกที่เข้ามาในหัวคือ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้อะคือโอเควันนี้เราอาจจะไม่ได้ตัดสินตัวเองว่าสำเร็จ ครับ จริงๆเราก็มีโกของเราแต่ว่ารู้สึกว่าโหไม่คิดจริงๆเนาะว่าจะมีวันนี้แบบคนรู้จักเราเยอะ เราเดินโรงพยาบาลมีคนทักเราอะไรเงี้ย ไม่คิดด้วยใช่ไหม ใช่หรือว่าแบบเดินห้างเดินอะไรก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันตื่นเต้นอะว่าแบบเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เราทำให้แม่ภูมิใจแล้วนะในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่คิดว่าคนเราก็คือแฟนคลับอะค่ะเขาจะสามารถแบบรักเราได้ขนาดนี้เขามารอเราตั้งแต่เช้าเพื่อเจอเราแค่ประมาณ10 นาทีตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยรอตั้งแต่เที่ยงคืนเพื่อมาเจอเราตอนเย็น10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่ามันคงมีอยู่จริงๆแหละความลับแบบนั้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเทคแคร์เขาให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้อยากจะใส่ใจในทุกๆอย่างที่เขาพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาตักเตือนเราหรือว่าเป็นเรื่องที่เขาให้กำลังใจเราชมเราอยากเก็บทุกอย่างไว้เพื่อแบบพัฒนาเราไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานเพราะการที่คนเราจะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องรับฟังกันก็เลยอยากนอกจากผู้ใหญ่แล้วก็พ่อแม่แล้วอะเราก็ต้องฟังความเห็นคนอื่นด้วยมันทำให้เราแบบพัฒนาไปได้ด้วยกันด้วยถึงตอนนี้แฟนคลับครับถ้าใครอยากส่งคำถามอะไรมาจริงแล้วชาดูแชร์บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วให้คุณส่งคำถามมาถามหลิงกับออมเนอะตอนนี้อยากคุยอะไรเขียนข้อความเข้ามาคุยกับเราหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานช่วยคัดแต่ส่วนหนึ่งที่มีคนส่งมาแล้วจำนวนแฟนคลับที่ส่งมาคำถามมาให้เยอะเหลือเกินและขออนุญาตคัดมาถามหลิงกับออมส่วนหลิงออมว่ะหลิงกับออม แต่ก่อนIG ออมชื่อออมจริงเหรอออมไหนออมออมไหนออมมันมีคำว่าออมไหนด้วยเหรอไม่ใช่คือแบบสมมติถ้าเพื่อนถามออมไหนว่าแบบออมอ่ะโอเคงั้นวันนี้จะมาคุยกับหลิงและออมคำถามจากแฟนคลับที่ส่งเข้ามานะครับครับน่าสนใจเยอะแยะมากเลยอ่ะโอเคข้อแรกเขาบอกให้อ่านชื่อด้วยถูกไหมให้อ่านชื่อด้วยว่าใครเป็นคนส่งมาใช่ไหมครับอ่านไม่ออกนี่เขาเป็นคนตลกนะฮะใช่เขาเป็นอย่างนี้แหละเขาชอบเก่งคุณคำถามหนึ่งที่ต้องถามแล้วก็มันมีการถูกรีทวีตใน X เยอะมากๆนะครับจากคุณมัมออเดรแม่น้องออมที่สวยที่สุดในประเทศไทยที่สวยที่สุดในประเทศไทยเขาถามว่าขออนุญาตถามตรงนี้ครับโอเคคิดยังไงกับแฟนคลับที่คาดหวังในความสัมพันธ์ของเรามากกว่าปกติเมื่อมาเล่นซีรีส์ซัฟฟิกครับพี่เชื่อว่านี่เป็นคำถามที่ต้องเจอละนักแสดงที่ต้องไม่ว่าคุณจะเล่นซีรีส์แบบไหนก็แล้วแต่
คนก็จะคาดหวังในความสัมพันธ์ อ้อมกับหลิงมองเรื่องนี้ยังไง หลิงเหรอคะก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองที่ตัวเองอยากเป็น ก็ยังคงใส่ใจกันและกัน ครับ เพราะว่าก็ยังเป็นตัวเราส่วนที่เหลือก็คือ ก็ยังให้แฟนๆเป็นคนแบบตัดสินอยู่ดี คือถ้าทุกคนดูอะออมรู้สึกว่าเคยได้ยินคำว่าขายจินปะคือออมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ใช่ไม่ดีหรือไม่ดีนะ ครั คะ บผม แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยอยากทำสิ่งที่เราทำกับหลิงหลิงอะมันคือการที่เราอยากทำจริง ๆ แล้วเราก็เป็นคนทำแบบนั้นกับเพื่อนจริง ๆ ถ้าเกิดว่าเห็นหนูกับใครเดียแบบพี่บีผู้กำกับอะไรเงี้ยหนูก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน หรือแบบกับจีน่าออมก็จะทำแบบนี้แบบจุ๊บเหน่งจุ๊บหัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่เราอยากทำตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะเราอยากทำเองจริงๆคือทุกอย่างมันออกมาจากใจพวกเราจริง ๆ สิ่งที่พวกคนเห็นมันก็คือเรื่องจริง แล้วเราชอบในการดูแลของคุณสองคนมากเลยนะ เรื่องของการพูดแทนเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือการดูแลที่เหมือนออมจะพูดว่าอะไรนะ เปล่า ซึ่งมันก็น่ารักของมันอยู่แล้ว ใช่ก็ถ้าอยู่ในขอบเขตหรือว่าอยู่ในการที่แบบกระทำอย่างมีสติอะ ครับ ก็คือไม่ได้มีอะไรเลย ใช่ขอแค่ว่าแบบให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยกันและกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตจริงผมอ่านชื่อไม่ออก เพราะว่าใน X บางอันเนี่ยผม เขาร้ายกาจอ่ะ เห็นไหม เขาร้ายกาจนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาเป็นคนเงียบ เราเป็นคนดีค่ะ หนูก็เป็นห่วงคือพี่ก็พูดตั้งแต่ หนู แร ช่วย ก ไหม ว่าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง ๆ มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ มันคือ ภาษา Q ไทยด้วย W L R M อะไรอย่างเงี้ย คิวแต่เป็นอยู่ก็เป็นภาษาอังกฤษ ออม ไม่เป็นไรนะ ผมไม่โอเคแล้วผมว่าเขาร้ายเหมือนกันนะ หนูเป็นคนดี หนูเข้าข้างพี่หลิง หนู เอ้ย หนูเป็น กูโทษเดียวเฉยเลย หนูเป็นห่วงพี่ ขอบคุณมากครับ พี่กำลังพูดอยู่กับเดอะแก๊งนะคะ ใช่ครับ เราเป็นเดอะ คุณเป็นแก๊งกันใช่ไหมครับ ส่วนผมเป็นคนนอก คนนอกคน ผมพูดเลยผมคือคนนอก คุณเป็นผู้ประสบภัยของรายการนี้ ไม่ผมจะไม่เป็นผู้ประสบภัย ถึงแม้ว่าทีมนะแฟนคลับคุณเนี่ยก็จะมาบอกผมเสมอผมเป็นผู้ประสบภัย ผมไม่เป็นนะฮะ อ๋อใช่จะมีคนบอกว่าพิธีกรจะเป็นผู้ประสบภัยได้มาสัมภาษณ์หลิงออมเพราะว่าหลิงออมจะคุยรู้เรื่องกันอยู่2 คน ใช่ อ๋อ ใช่ เรา ผมเข้าใจคุณสองคนมากเลย ผมจะไม่ยอมเป็นผู้ประสบภัยผมดื้อ ผมดื้อเอาละ หัวเราะเหมือนไม่จริงใจเลยอะแต่ว่าจริงใจนะ คุณป่วยคุณป่วยอยู่ สิ่งหนึงที่ผมชอบมาก ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเราจะมักจะพบเจอพูดตรงๆนะเรามักจะพบเจอศิลปินดาราหลายๆคนน่ะเวลาเริ่มมีชื่อเสียง แล้วเวลารับกับกระแสของแฟนคลับมากๆบางคนจัดการไม่ได้แล้วก็จะทุกข์เหตุการณ์หนึ่งคือเขาลืมขอบคุณตัวเอง มีแฟนคลับคนหนึ่งท่านนี้บอกว่ามีอะไรอยากขอบคุณตัวเองในตอนนี้ไหมซึ่งพี่เชื่อว่าเนี่ยเป็นคำถามที่สำคัญมาก เพราะทุกๆคนเวลาทำอะไรไปอะมักจะลืมขอบคุณตัวเอง ว่าเราทำมันสำเร็จแล้วเว้ย คนเรามันจะมองในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดเลยอยากชวนหลิงๆกับออมขอว่ามีอะไรที่อยากขอบคุณตัวเองในวันนี้ไหม มีนะ อืม จริงๆถูก คนเรามักจะลืมขอบคุณตัวเอง เราไม่เคยขอบคุณตัวเองเลย จริงเหรอมาวันนี้เรามาขอบคุณตัวเองกัน ก็ถ้าอยากขอบคุณตัวเองก็คือยังขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัดสินใจอยู่ต่อ อืม ถ้าวันนั้นไม่ตัดสินใจอยู่ต่อก็คือณตอนนี้หลิงไม่นั่งอยู่ตรงนี้แน่นน คุณอาจจะไปทำอีกอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ อาจจะไปทำอย่างอื่นแล้ว อืม แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ครับผม ใช่ ก็แล้วก็อยากขอบคุณตัวเองที่รักตัวเองมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเพลย์ลิสต์ที่เกี่ยวกับเพลงพี่เชื่อว่าเพลงที่หลิงๆจะมาเล่าในรายการวันนี้มันสะท้อนหลายๆหมุดหมายชีวิตของหลิงๆเยอะมาก ครับ ก็ประมาณนี้ค่ะ อยากขอบคุณตัวเองที่มั่นใจตัวเองมากขึ้นกล้าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ๆซึ่งเราเห็นจริงๆจากสายตาที่โผล่ออกมาวันนี้ มากๆนะนี่พูดจากคนที่ฟังแล้วดูสายตาคุณพูดอยู่ ขอบคุณค่ะ คุณออม ดีใจ คุณอยากขอบคุณอะไรตัวเองกับคนไม่เคยขอบคุณตัวเองจริงเหรอ จริงเหรอ จริงไหม ทำ เนี่ย ไมอ่ะ จะหนูไม่รู้สึกอะไรเลยนะหมายถึงแบบก็แค่แบบ
วันนี้เราเก่งมาก แค่นั้นเองแต่แบบอันนี้คือลืมคิดจริง แต่ว่าแบบพอคิดย้อนกลับมาว่าจะขอบคุณตัวเองไหมก็แบบเราแค่รู้ตัวว่าเรารู้สึกยังไงอยู่ก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงแค่สำหรับออมคนเดียวนะแต่คือถ้าสมมติถ้าให้พูดว่าขอบคุณตัวเองก็คงจะพูดว่าขอบคุณที่แบบอดทนอะอดทนกับอะไรหลายๆอย่างบางครั้งมันเหนื่อยกายเหนื่อยใจอะทำงานก็ขอบคุณที่ตัวเองเป็นคนที่อึดมากและที่สำคัญคือขอบคุณแม่เพราะว่าหนูคงอึดขนาดนี้ไม่ได้เพราะหนูแบบเอาพูดก็พูดหนูแบบเป็นคนไม่ทนกับอะไรเท่าไหร่ จริงเหรอ แต่แม่เป็นคนบอกให้ทนแล้วหนูเป็นคนฟังแม่มากเป็นคนฟังแม่จริงๆแม่บอกให้ทนหนูก็ทนแม่บอกอันเนี้ยดีทนก็ทนแล้วมันก็ดีจริงหนูก็เลยกลายเป็นว่าขอบคุณคุณแม่ที่คอยดูแลออมมาตลอดในเวลาเห็นเวลาออมกับแม่ออกรายการด้วยกัน แล้วมันจะรู้สึกแบบดีจังเลยอะทุกครั้งเลยนะเราอยู่กันเหมือนเพื่อนอะทุกวันนี้ก็อยู่กันเหมือนเพื่อนจริงๆนะที่ไม่ใช่แบบอยู่ในรายการแล้วบอกว่าแบบสนิทกับแม่หรือเปล่าไม่ใช่คือสนิทกันจริงๆคุยกันทุกเรื่องจริงอะไรเงี้ยใครมาพูดไม่ดีกับแม่ก็โมโหเหมือนแบบเหมือนรักเหมือนคนคนหนึ่งที่แบบรักมากๆอะไรเงี้ยเราพร้อมที่จะแบบอันนี้เขาตลอดก็ขอบคุณเขาที่เขาคอยดูแลเราค่ะขอบคุณเช่นกันที่มาพูดเรื่องนี้ในวันนี้นะครับขออนุญาตอ่านข้อความจากแฟนคลับให้พวกคุณได้ยินนะครับได้ค่ะงานการไม่ต้องทำกันพอดีวันนี้เพิ่งบ่าย 2 เองนะครับขอให้ทั้งสองจับมือด้วยกันตลอดโอ้ยอ่านไม่ทันนะใจเย็นๆดิคือเอาจริงป้ารายการนี้สนุกมากหนูพูดได้อีก8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเราเล่นค่ะเสียงผมว่าเขาเป็นคนไม่ดีเท่าไหร่นะอยู่แล้วอ่านไม่ทันแฟนคลับคุณเราก็ขอบคุณหลิงหลิงที่วันนั้นสู้มาจนทำให้เราได้รักหลิงหลิงในวันนี้นะครับน้องออมต้องขอบคุณตัวเองที่รักแม่ก้อยค่ะหลิงออมรักคุณพิมพ์ชื่อแม่ก้อยผิดนะครับขออนุญาตไม่อ่านขอบคุณหลิงออมที่ทำให้รู้จักที่จะรักแบบไม่มีเงื่อนไขได้รักแม่ก้อยออมหายไวๆเป็นห่วงออมมากเลยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเราโอเคคือเสียงเราแค่เสียงหายจริงๆอย่างอื่นหัวเราไม่ปวดคอเราไม่เจ็บไอนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเลยจริงๆ100%หนูเนี่ยโอ้ยอ่านไม่ทันผมว่าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมเลิกอ่านแล้วนะอ่านไม่ทันจริงๆนะอ่านคำว่ารักอะไรคุณจะแอบดูรูปอะไรในมือถือผมเปล่าคุณอ่านเองผมให้คุณอ่านเองต่อไปคุณจะเป็นการอ่านเองของแฟนคลับหลิงๆและออมครับอ่านออกเสียงได้นะคือหนูก็อ่านไม่ออกแล้วเมื่อกี้คุณมาแซวผมทำไมเราเพื่อนกันไม่ได้แซวหนูเป็นห่วงเป็นห่วงอ่านทันไหมลูกโอเคหนูอ่านไม่ออกค่ะครับผมขอบคุณมากครับแล้วคุณเอามือถือผมไปทำไมอ่านไม่หลิงออมเรามาช่วงสำคัญหนึ่งของรายการมันคือช่วงที่เรื่องว่าแคปซูลการเวลาแคปซูลการเวลาค่ะหนูเคยดูเวลาดูสารคดีหรือดูอะไรไหมที่หลายๆประเทศทั่วโลกครับเขาจะฝังของที่มีความหมายในวันนี้เก็บไว้ใต้ดินแล้วผ่านอีก10-20 ปี50 ปี100 ปีจะขุดเข้ามาดูตัวตนของเราในวันนี้วันนี้เราส่งคำถามท่านผู้ชมครับเราส่งคำถามเราส่งหลายเรื่องให้กับหลิงออมไปเขียนข้อความที่เขาอยากจะฝังไว้ในแคปซูลการเวลาในแชร์ทูแชร์ EP นี้นะครับแล้วก็มาพูดคุยว่าจะให้คนตัวเองในอนาคตเนี่ยเห็นตัวเองในวันนี้ยังไงเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหนมีความชอบทัศนคติอย่างไรและให้แฟนคลับรู้จักคุณ2 คนในมุมที่ลึกยิ่งขึ้นนะเรามาเริ่มด้วยการหัวข้อแรกคือหัวข้อภาพถ่ายที่ทั้ง2 คนที่ส่งมาแล้วเข้าใจว่าเดี๋ยวทีมงานน่าจะมีอินเสิร์ตขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับโอเคเริ่มจากหนึ่งก่อนโจทย์ที่เราบอกให้ทั้งคู่ไปคือ1รูปภาพที่เป็นรูปที่มีคุณ2 คนและคุณรู้สึกเป็นภาพที่ประทับใจมากๆอีกรูปหนึ่งคือรูปอะไรก็ได้ในไทม์ไลน์ชีวิตที่คุณอยากจะมาแชร์ในแชร์ทูแชร์อันนี้ของหลิงน่าจะเป็นรูปที่มีหลิงกับออมอยู่ในภาพเดียวกันใช่ค่ะทำไมเลือกภาพนี้ครับหนูเหรอคะจริงๆคือต้องบอกว่าหลิงเป็นคนไม่ค่อยได้ถ่ายรูปแล้วคือหนูก็ไล่ดูรูปมันก็เหมือนแบบการกลับไปดูความทรงจำเก่าๆเหมือนกันแล้วก็เจอภาพนี้มีน้องออมมีหลิงแล้วก็มีทีมงานซึ่งนี่คือทีมงานที่ถ่ายทำใจซ่อนรักวันนี้คือวันปิดกล้องของใจซ่อนรักค่ะแล้วหนูรู้สึกว่ามันก็เป็นจุดจบ
ของซีรีส์ใจซ่อนรักก็คือปิดกล้อง แต่มันคือการเริ่มต้นหลาย ๆ อย่าง อืม ใช่แล้วในภาพนี้หนูรู้สึกว่ามันมีคำขอบคุณเยอะมากเลยอ่ะหนูรักกองนี้แล้วหนูก็รักทีมงาน หนูก็รักบัดดี้ของหนู ก็เลยรู้สึกว่าภาพนี้มีความหมายกับหนูมาก ใช่ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนี่คือวิธีการเล่าของคนที่ไม่เรียนภาษาไทยมาตั้งเด็กนี่พูดย้ำอีกครั้งนะจุดจบของรูปนี้แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องใหม่ ใช่ คำสละสลวยกว่าหนูที่เป็นคน จริง ไทย เหรอ ๆ แล้วคำคุณสวยนะคำเหมือน ใช่ บางคนอ่านหนังสืออะพูดตรง จริงเหรอคะ ๆขอชื่นชมนะครับ ขอบคุณค่ะ แล้วออมเห็นรูปนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ก็จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง อืม ถ่ายซีรีส์จบแฟนคลับก็รอแล้วรอละครออน สนุกมากเป็นกองที่น่ารักมากค่ะ เหมือนแบบ ไม่เคยเจอกองที่เลี้ยงดีขนาดนี้ อยากกินอะไรมาเลยอีก20 นาทีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย วันหลังถ้าผม เลี้ยงจนต้องแบบเฮ้ยเราต้องแบบอย่าโดนสปอยอย่าโดนสปอยต้องเป็นคนดีเข้าไว้อย่าอะไรอย่างเงี้ย พอถึงเวลาจริงปุ๊บ ก็เป็นคนดีนะครับ ผม ใช่ วันหลัง พี่ตบอะไรมาเนี่ย พี่จงมาอะไรมาตบไปไม่ทันเลย วันหลังถ้าผมหิวข้าวผมโทรหาพวกคุณได้ไหม ได้เลย กองละครคุณน่าจะอิ่มอีพีมัน ได้ กว่าที่บ้านผมแน่ๆดูทรงแล้ว แล้วก็เชื่อว่านี่จะไม่ใช่ภาพสุดท้ายแน่นอนที่จะได้เห็นคุณสองคนในซีรีส์หรือละครต่อดูเรื่องต่อไป ต่อไปเรามาดูภาพต่อไปของหลิงหลิงครับเป็นภาพที่เขาเลือกเองในไทม์ไลน์ชีวิต เป็นภาพที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน เป็นภาพที่แบบหาดูยากที่สุดในชีวิต อ่า ก็คือหนึ่งภาพมีคุณพ่อหลิง และก็มีน้องชายของหลิงนะคะ อืม และภาพนี้คือที่หลิงเคยบอกว่าความทรงจำในวัยเด็กของหลิงอะมักจะคือคุณพ่อทำงานที่จีนค่ะ และเขาต้องเดินทาง ที่สมัยก่อนการเดินทางมันก็จะยาก มันก็จะไม่มีเครื่องบินอะไรขนาดนั้น มันก็จะเป็นแบบบัส อืม ซึ่งคุณพ่อก็พยายามกลับมาทุกเสาร์อาทิตย์เพื่อที่จะอยู่กับลูก และภาพนี้ก็น่าจะเป็นที่แบบพ่อเพิ่งกลับมาค่ะ แล้วก็หลับมันน่าจะเหนื่อยมากอะเหนื่อยมากๆเห็นไหมและหลิงกับน้องไว้กำลังจะเตรียมตัวไปทะเลอะค่ะ ใช่ เพราะว่าที่บ้านใกล้ทะเล คือเราก็จะมีกิจกรรมแต่ละวีคไม่เหมือนกัน แต่ที่ชอบที่สุดก็คือไปทะเล แล้วก็คือทะเลข้างๆก็จะมีแบบที่ให้ปิ้งย่างอะค่ะ มันก็จะแบบคือหลิงอยากขอบคุณ คือป๊ามากๆที่กลับมาไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนกลับมาทุกเสาร์อาทิตย์เพื่อที่จะสร้างความทรงจำเด็กๆให้หนู แล้วหนูก็รู้สึกว่าภาพเหล่านั้นเต็มไปหมดเลยมันเป็นความทรงจำวัยเด็กที่สมบูรณ์แบบมาก แล้วคนที่ถือกล้องก็น่าจะเป็นแม่ ซึ่งเป็นภาพที่ขอบคุณจริงๆอ่ะที่คุณเอาภาพนี้มาแชร์ เราเชื่อว่านี่เป็นภาพที่มีความหมายกับหลิงหลิงมาก และตอนนี้มันมีความหมายกับรายการเราแล้วนะ จริงๆ หา นะ ได้ยากมากจริงหนูไม่เคยเปิดเผย หน้าตาของพ่อ ใช่เราไม่เคยเห็นจริง และครั้งแรกของพ่อเขากัน ๆและการเปิดเผยครั้งแรกของคุณ คุณได้เลือกภาพ คุณได้แกล้งพ่อคุณแล้ว ป๊าน่าจะโกรธหนูแล้ว ถ้าตอนนี้คุณพ่อดู แก อ ล้ง ยู่ แบบหม้อใหญ่ไซส์งานวัน ก็คงจะแบบ อะไรกันเนี่ย แต่ก็คือเป็นภาพที่แบบดีมาก ภาพมันเล่าความหมายเล่าเรื่องเยอะมากนะ อืม ภาพการไปทำงานของผู้ชายคนหนึ่งกลับมานอนแล้วที่มีลูกๆ2 คนอยู่ข้างๆเนี่ย กำลังตื่นเต้นกับการไปเที่ยว ใช่ โอเค อันนี้คือภาพของหลิงหลิงนะครับ ขอบคุณที่มาแชร์อีกครั้งจริง ๆ ต่อไปเราเดินทางต่อไปยังรูปภาพที่ออมอยากจะฝังไว้ในแคปซูลของการเวลา รูปแรกคือรูปถ่ายคู่กันเดาว่านี่น่าจะเป็นแฟนมิตรครั้งแรก ใช่หลิงออมเฟิร์สมีด อืม โหว้าวน้องไม่เคยคิดว่าตัวเองมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้มาก่อนจนแบบ คือรู้แหละ มียอดฟอลในไอจีแหละตอนนั้นแต่ว่ามีคอมเมนต์มียอดเอนเกจแต่ว่าของจริงอะที่ไม่อยู่ข้างหน้านึกออกไหมเวลารวมพลมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ พอเป็นแฟนมีตปุ๊บโหคนเยอะมาก ปกติหนูเป็นคนไม่กลัวคน ครับ หมายถึงตอนโตมานะ อ่า พอเป็นนักแสดงแล้วก็ไม่ได้กลัวคน ไม่ได้ อะไร ตื่นเต้ มาน ก อะไร เวลาพูด ง่ายๆ อะไรก็ ใช่ไหม พูดต่อหน้าคนก็ไม่เป็นไรพอขึ้นไปเสียงสั่น อ๋อเหรอ เสียงสั่นแล้วพี่หลิงเสียงสั่นจำได้ว่าตอนนี้ขึ้นไป หนูเห็นเขาเสียงสั่นหนูก็เลยเดินไปกอดเขา ใช่แล้วพอเขาเดินมาก็โอเคได้กำลังใจละแล้วก็ค่อยพูดต่อแนะนำตัวต่ออะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากอันนี้เป็นความรู้สึกอะไรใหม่ๆแม่ก็ร้องไห้งานเนี้ยตอนจบ โอ้ย หนูก็ ฟีล ร้อง แม่ก ไห้ เลยอืม
คือแบบโห นี่ก็เป็นการร้องไห้ครั้งแรกที่มีคนเห็นเยอะที่สุดในชีวิต นอกจากเล่นละครนะ ที่เขาถือม่วงๆอ่ะ ครับ คือนี่หมดเลยนะ เป็นโปรเจกต์ที่เขาทำให้เราอ่ะ อืม เขาบอกคือมันมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งพี่หลิงหลิงอ่ะ เคยพูดว่าไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นแฟนคลับเรา เพราะว่าเขามาหาเราแล้วแบบเยอะคนเยอะขนาดนี้ที่ตึก ใช่จริง ๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีฟูทับเลยว่าเข้ามาหาเราเหรอทำไมคนเยอะขนาดนี้ ใช่ จนทุกครั้งอะทุกครั้งจนถึงครั้งเนี้ยหลิงไม่รู้ทำไมแต่ว่าหลิงเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเขามาเพื่อเราและเขาเขียนว่าแบบจะอยู่เคียงข้างกันตลอด ใช่ มีคน แล้ว ลุ แบ ก บ เลยเนี่ย เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับเราจริง ๆ เชื่อได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบมาหาพวกคุณสองคนจริง ๆ มั่นใจเข้าไว้ ใจ อะไรอย่าง ฟู เงี้ย เนาะ ใจฟูร้องไห้ร้องไห้มันแบบ อย่างเงี้ยก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของอาชีพ แล้วเนี่ยคิดในฐานะเป็นพ่อหรือเปล่าเราเข้าใจเลยว่าทำไมคุณแม่ร้องไห้อะเพราะว่าความสุขที่สุดของพ่อแม่คือคนที่แบบ เราเห็นว่ามีคนรักลูกเราอะนึกฟิลคุณแม่ออกเลยอะ แล้วแม่ร้องไห้ทุกงาน แต่บอกให้คนเยอะๆร้องไห้แอบร้องไห้ แต่น้องก็ร้องให้ทุกงาน เอาเหรอ เอา เฮ้ย คือว่า แม่ คุณอยู่ข้างเดียวกันไม่เหรอคุณเป็นแก๊งนะ คุณแก๊งเดียวกับผมนะ เฮ้ยคุณจะแยกแก๊งเปล่า ไม่ได้จะแยกแกงแต่แค่แบบว่าคือ ก็ร้องไห้ทุกงานเหมือน เหมื กั อน นกันคือเขาเหมือนกันมากจริงๆ ก็จะร้องต่อไม่หยุด นี่คือภาพในความทรงจำซึ่งเชื่อว่ามันจะอยู่กับพวกคุณไปอีกนานแสนนานแหละภาพเนี้ยสายตาที่ส่งมาข้างหลังพวกคุณ เนี่ยแอลรักโอเนี่ยเขาแปลให้เนี่ยเพราะเขาเรียกอะไรนะแปล แปลอักษรจ้า แปลอักษร L O โล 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 โลโล โลโล แก๊งเราชื่อโลโล ใช่แก๊งเราชื่อโลโลเคยตั้งแก๊งโลโล ต่อไปเป็นภาพในความทรงจำของออมมั่ง อ๋อ ภาพนี้แน่นอนเป็นงานช่องงานกีฬางานฟุตบอล ใช่ ทำไม ค่ะ ออมถึงมีความทรงจำกับที่สวยงามกับภาพนี้ครับ อันนั้นเป็นครั้งแรกที่เราเจอใช่ป่ะแบบเยอะๆ อันนี้ก็เป็นครั้งคือจริงๆอะหนูแยกแคตตากรีเต็มไปหมดเลยในหัว แต่ที่เลือกอันเนี้ยเพราะว่าคือมันไม่เห็นหรอก แต่ว่าสแตนเราอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ลิบๆใช่ไหม ใช่แล้วจะเล่าว่าตอนนั้นน่ะแฟนคลับเรายังไม่เยอะ ครั ข บ นาดแฟนมีดนะ อืม แล้วเรายังต้องแบบเฮ้ยยังมีสแตนเหลืออยู่นะทุกคนลงไอจีอยู่เลยว่าแบบทุกคนมาแบบเขาเรียกว่าอะไรมาขึ้นสแตนได้นะสแตนยังเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนนี้พูดไปคือไม่เหลือนึกออกว่าคือ ก็ยัง กีบ อาจจะเหลือ เราต้องแบ่งให้คนอื่นบ้าง ใช่ฮะ ไม่หมายถึงแบบถ้าหมายถึงตอนนี้เราประกาศอ่ะมันก็คงจะหมด เพราะว่าแฟนคลับก็จะจับจองแน่ ใช่ แต่ตอนนั้นคือแบบเรายังไม่ได้เป็นที่รู้จักเยอะขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบเราก็ดีใจที่มีเขาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่จิ๋วอะตั้งแต่แกงจิ๋วจนในแกงใหญ่ขาใหญ่มาก อันนี้คือตอนซีรีส์ยังไม่ออน ครับ ใช่ ไม่ออน รู้สึกดีใจมาก เวลาคุณมันเหมือนกดกรหน้าตลอดเวลาเลยอะหลิงกับออม ใช่ไหม มันเร็วมาก คือแบบ นะ จากรูปนี้ไปรูปที่แล้วมันก็แป๊บเดียวอะ อืมอย่าลืมถ่ายรูปไว้เยอะแล้วมาให้แชร์ทูแชร์ดู พี่เชื่อว่าปีหนึ่งข้างหน้าผมขอสัญญาตล็อกเวลากับช่อง 3เลยนะครับ ว่าผมจะคุยกับหลิงออมอีกรอบ ได้ อีกที ค่ะได้มาเลย เพราะเชื่อว่าคุณต้องมีอะไรแชร์ให้ผมฟัง ค่ะ อีกเยอะแยะมากมาย เอาล่ะ นี่คือเซกชันแรกของการฝังไว้ในแคปซูลไทม์เวลาของเราแคปซูลไทม์เวลาคืออะไรวะแคปซูลการเวลา ต่อไปหัวข้อที่จะชวนคุณลิสต์มาแล้ว ซึ่งเป็นลายมือเช่นเดียวกัน ค่ะ ก็คือว่าเอาละผมขออนุญาตอ่านนะคือเพลง ค่ะ เพลงซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ครับ ๆ เพลง 5 เพลงที่คุณ2คนจะฝังไว้ในแคปซูลการเวลา ซึ่งเป็นเพลงที่บ่งบอกความเป็นตัวตนในตอนนี้ของตัวเอง เราเริ่มต้นจากหลิงหนิงก่อน เพื่อที่จะให้ออมพักการใช้เสียงแป๊บหนึ่งนะผมเข้าใจผมรู้ใจคุณไหม ดูใจ ใช้ได้อยู่นะ อืม เพลงแรกของโอ้เอกสารคุณเยอะมากเลย เพลงแรกของที่น่าสนใจมากของหลิงหลิงครับ คือ Yesterday Once More ของ Dick Carpenter ใช่ค่ะ แต่เขียนผิดเป็น one more โอเค จริงๆ มันคือ once more เพลงนี้จริงๆ ถ้าสมมติย้อนกลับไปมันเป็นเพลงของแบบว่าการหวนนอสตาเจียย้อนอดีตเล็ก ใช่ใช่ ๆ คิดถึงสิ่งที่อยู่ในอดีต เพลงนี้มีความหมายยังไง จริงๆ เพลงนี้คือเพลงที่ตอนเด็กๆอะค่ะ คุณแม่ชอบเปิดฟัง อืม และก็เป็นเพลงสากลเพลงแรกที่ตอนเด็กๆร้องตาม อืม แล้วแม่ก็ชมว่าร้องได้นี่เก่งมากเลยแล้วเหมือนตอนนั้นก็คือจำในหัว
มันคือทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้ภาพวัยเด็กก็จะกลับมา เสมอเลยค่ะและเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบหนูฟังตั้งแต่ตอนนั้นที่คุณแม่ชมหนูว่าแบบร้องเก่งร้องเก่ง ร้องเก่ง ร้องเก่งค่ะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังฟัง หนูยังจำเนื้อได้ไหมถึงตอนนี้ จำได้ค่ะ อยากฟังอ่ะ จ้ะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม ไม่มีดนตรีนี่นะ ไม่เป็นไร โอค เดี๋ยวหนูร้องหลบ ลองได้ไหมลองได้ใช่ไหมครับอันนิดเดียวอ่ะ When I was young, I listened to the radio, listen for my favorite song, but ทำไมอยู่ดีก็ไปนานเลย But they're back again, just like a long old friend. รู้จักไหม มันเป็นเพลงที่แบบคลาสสิกแล้วก็หนูรู้สึกว่ามัน timeless มาก ๆ แล้วก็มีความหมายที่ดีมาก ใครชอบเพลงนี้ของลิงลิงส่งหัวใจเข้ามาหน่อยครับ นี่สร้าง engagement ให้ตัวเองเฉยบอกกันตรงๆ ซื่อๆเลย ๆ ชอบมากแล้วทุกครั้งที่ฟังมันก็จะภาพเหล่านั้นก็คือขึ้นมาตลอด เป็นความสวยงาม ซึ่งเมื่อกี้ที่เราบอกในการท่านผู้ชมว่าเพลงนี้มันสะท้อนถึงสิ่งที่ลิงลิงเล่าระหว่างทางมาก เพลงต่อไปสุดท้ายฉันก็เจ็บเหมือนเป็นนักร้องจะสวยมากเลยคนเนี้ยฮะ ใช่ไหม นักร้องจะสวยมากคนนี้ นักร้องค่อนข้างที่จะแบบว่า จริง ๆ ตอนนั้นน่ะคือลังเลว่าจะร้องดีไหม เพราะว่าเป็นคนที่ตอนนั้นคือเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะไม่ว่าจะร้องเพลงหรือเล่นกีตาร์ก็คือไม่กล้า ครับ ต่อหน้าคนอื่นเยอะๆอะ อืม ก็คือสมมติแบบอยู่ในห้องคนเดียวได้ แต่นี่ก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่หลิงกล้าที่จะก้าวออกมา โอเค เป็นนักร้องเหรอถือว่านักร้องแบบเพลงแรกของตัวเอง ก็เลยแบบถ้าย้อนกลับไปอีก 60 ปีใช่ไหมคะ ก็คงจะแบบว่าเฮ้ยดูสิมันมี เพลงที่ฉันร้องเองนะเว้ย ใช่ครั้งหนึ่งที่เธอกล้าที่จะออกมาร้องและมันออกมาดีนะ เธอควรที่จะภูมิใจสเต็ปแรกที่เธอออกมาร้องของตัวเองอะเพลงแรก Yesterday Once More แทนถึงความทรงจำในวัยเด็กสุดท้ายฉันก็เจ็บหมายถึงบุตรหมายของความกล้า ความกล้าของตัวเองและ มันก็ไม่แย่นะ มันออกมา ก็แบบตัวเองก็ทำได้นี่ และทำได้ดีก็ภูมิใจค่ะ ยินดีด้วยครับกับความกล้าครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ เพลงต่อมาที่มันดูมีความใกล้ยังไงมากและน่าสนใจคือคุณฟังธรรมะกับซาวบาร์ท่านผู้ชมถ้าคุณรู้จักซาวบาร์มันคือเครื่องดนตรีออกแนวเทรปปี้ที่มันจะมีแบบวัสดุเครื่องดนตรีหลาย ๆ อย่างหรือมีเป็นแก้วหรือมีเป็นโอ่งให้มันตีเกิดเสียงกังวานป้องป้องป้อง และนี่ก็เป็น2 อย่างที่หลิงจัดให้ในวัยอีก 60 ปีหรือว่าตอนอายุ 60 นะคะ ให้ตัวเองฟังตอนอายุ 60 ปี ใช่ค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบตอนอายุ 60แบบมันควรมีอะไรที่แบบมีธรรมะเข้ามา ให้เราแบบฮิวใจตัวเอง คือสิ่งที่2 อย่างนี้จัดให้เพื่อที่จะฮิวใจตัวเองค่ะธรรมะก็บางครั้งอ่ะอย่างที่หลิงบอกว่าเราไม่สามารถจัดการปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเราเองได้ บางครั้งเราต้องพึ่งพาบางอย่าง อาจจะคนที่ประสบการณ์เยอะกว่า หรือว่าธรรมะแล้วก็ซาวบาฟหรือว่าเคลื่อนเดลต้าใช่ไหม ที่แบบมันสามารถทำให้เราหลับหรือว่าเราแบบสามารถทำสมาธิหรือว่าหลับได้ดีอะค่ะใช่เพื่อที่จะแบบคงคุณภาพของชีวิต เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่หนูเครียดอะค่ะหนูก็เปิดฟังตอนนอน เพื่อที่จะให้ชีวิตผ่อนคลายแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยคือเป็นอันที่ฟังทุกวันนี้ด้วยธรรมะก็ฟังเพลงลิงก็ฟังเหมือนกัน ใช่ค่ะ ซาวบาร์ก็ฟัง เนี่ยเป็นคนฟังเสียงกังวานไม่ได้หรือเปล่า เหรอทำไมอ่ะ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเสียงคล้องระฆังหรือเสียงพวกตึงอย่างเงี้ยออมฟังแล้วออมฟังไม่ได้ออมจะขนลุกมากเลย ไม่งั้นก็สามารถฟังแบบเสียงทะเลได้ ใช่กำลังจะบอกว่าเราอะชอบเปิดเสียงทะเลกับเสียงฝนตอนนอน ก็ได้เหมือนกัน ใช่ก็สามารถ เป็น ทำให้ therapy จิตใจมันสงบ ใช่ เหมือนที่ผมจำได้ว่าคุณก็ชอบไปนั่งดูมองฟ้าแล้วฟังเสียงคลื่ ใช่ น ชอบมองทะเลไม่ก็ท้องฟ้าเป็น2 สิ่งที่หลิงชอบมาก ชวนไปเพราะเขาฟังเสียงกังวานไม่ได้ ชวนไปนั่งฟังเสียงทะเล ได้ คนนอกที่แท้ทรูผมไม่เคยรู้สึก คุ ค ณ นนอก ไม่รอดแล้ว คนนอกอีกแล้ว เอาเมื่อกี้เพลงจบไปแล้วนะครับ
ค่ะ ในความจริงมีใจสมใจอีกเพลงหนึ่ง ใช่ค่ะมีใจสมใจอีกเพลงห ซึ่ นึ ง งจริงหนูรู้สึกว่าในช่วงชีวิตที่ 60เราน่าจะอยู่กับคนที่แบบเราคัดมาแล้ว อืม คนรอบข้างเราน่าจะเป็นคนที่แบบทำให้เรามีความสุขได้มีความหมายกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากมีบางเพลงที่เราสามารถลุกขึ้นมาเต้นเบาๆกับคนรอบข้างอย่างเงี้ย โอเคความหมายของใจสมใจมันประมาณว่าแบบโชคชะตาคงจะไม่สู้กับคนที่มันใจสมใจที่ฉันเลือกเอง ใช่ โอ ค่ะ เค ยอดเยี่ยม ต่อไปเรามาถึงอีกสุภาพสตรีฮะที่เลือกเพลงมา 5 เพลง คือหนู รามา เห็นเขาทำการบ้านมาดีมากเลยหนูแบบ เป็น คิด ไง เล บ้าย ง จะตอบยังไง คือหนู ทำไมคะ เอาตามใจมากเลยะ เอาเลยสนุกสบาย มันคือการตามใจตัวเอง คือฟังก่อนนะ เพลงพวกเนี้ยบางครั้งความหมายมันจะไม่ค่อยดีในบางท่อนนะคะ ก็อย่าคิดว่าออมเป็นคนอย่างนั้น คือ ก็ไม่ออกตัวแรงอ่ะ คือมันเพลงมันโต มัน rock ก่อน นิดนึงก็จะบอกว่าเพลงอันเนี้ยเป็นเพลงที่ออมฟังช่วงก่อนที่ออมจะมาเล่น ซีรีส์เรื่อง ซี นี้ รีส์แล้วมีคนเขาบอกว่าถ้าแล้วออมเป็นคนฟังเพลงวน ครับ หนูจะวนอยู่ประมาณ5เพลงนี้พอดีเลย เหมือนเป็นเพลย์ลิสต์ของเราเนี่ยเหรอ ใช่ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เหมือนสมมติเพลงลิมโบอย่างเงี้ย ครับ มันจะเป็นเหมือนแบบฉันก็เป็นตัวฉันอยู่อย่างเงี้ยนั่นจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า นี่คือตัวของฉัน นี่คือตัวของฉัน ไม่ว่าจะเป็นแบบเพลงไหนในเนี้ยแล้วก็คือพอเรากลับมาฟังอะเราจะรู้สึกว่า เราจะนึกถึงเวลาช่วงนั้นๆก็เลยเลือก5เพลงนี้มา อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรลึกซึ้งที่ตรงกับชีวิตหรอก แต่แค่รู้สึกว่าชอบเพลงเหล่านี้ แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกถึงแบบก่อนที่ทุกอย่างมันจะเริ่ม มันเหมือนเป็นเรคคอร์ดไหมว่า มันเหมือนเป็นแบบเรคคอร์ดชีวิตในแต่ละช่วงได้ไหมว่า ใช่ เรคคอร์ดชีวิตก่อนเล่นซีรีส์เนี่ยนี่คือตัวตนของฉัน หรือสิ่งที่ฉันรู้สึกผ่านเพลงแบบนี้ โหหนูฟังเพลงพวกนี้ซ้ำบ่อยจริง บ่อยสุดในปีอะพวกเนี้ย เพลงไหนบ่อยสุดครับ น่าจะ Party Anthem น่าจะ number one Party Anthem น่าจะเยอะสุดลองมาเป็น Limbo Limbo นี้จะฟังเยอะเมื่อ2 ปีที่แล้ว Party Anthem น่าจะประมาณปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเพลงไหนที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เรารู้สึกมากที่สุดไหม My Love Mine เอา Mine แล้วกันค่ะมันพูดเกี่ยวกับว่าความรักทุกอย่างอะไม่มีอะไร belongs to me เลยคือแบบเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยนอกจากแบบความรักไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่แบบมันจะเป็นของเราแค่คนเดียว โอเคสวยงามนี่คือ5 playlist ของออมเนาะ ใช่ ที่จะฝังไว้ให้ฟังตอนอายุ60 ปี60 ปีคุณก็ต้องมาร็อกกับ Arctic Monkey หน่อยนะ ใช่ อาจจะแบบแก่ๆนิดนึง ไหวไหม ไหวชอบ เรามาดูต่อไปกัน อันต่อไปคือ My Favorite List ใช่ไหมครับ รวบรวมสิ่งที่คุณชอบสนใจและบ่งบอกความเป็นตัวเองได้ในช่วงนี้ เรามาดูของหลิงหลิงก่อนว่าหลิงหลิงทำอะไรบ้าง เรียนทำอาหารดำน้ำใช่ไหมพิลาทิสเรารู้แล้วว่าคุณชอบ Golden Retriever สุนัขมาก แล้วอีกชอบกินของอร่อย ชอบกินของอร่อยค่ะ คุณได้ไปซ้ำหมูกระทะกันยัง ซ้ำหมูกระทะเหรอ ไปกันยัง จะบอกว่าจริงๆ น้องออมไม่ชอบกินหมูกระทะแต่หนูอะซ้ำแล้ว ทำมาเรียบร้อยแล้ว ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กินกันโหด ร้าน มาก เดิมปะ ไม่ร้านเดิมอีกร้านหนึ่งอันนั้นมันไกลไปหน่อย ใช่ นี่คือสิ่งที่หลิงหลิงสนใจ ใช่ ถ้า ค่ะ อันดับมากสุดคือเรื่องอะไรครับ ถ้าอันดับมากสุดที่อยากทำเหรอคะ ที่สนใจที่สุดตอนเนี้ย ที่สนใจอยากทำมากที่สุดก็คือ เรียนทำอาหารค่ะ ทำไมอ่ะ จริงๆอ่ะ ทำอาหารเป็นอยู่แล้วปะครับ ทำได้นิดหน่อย เออ ก็คือแบบทำอาหารเฮลตี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ได้แบบไม่ปรุงเยอะ แต่ว่าที่อยากทำอ่ะจริงๆอยากทำเพราะว่าหลิงมีภาพหนึ่งที่แบบสมมุติเรามีอายุแล้วเรามีครอบครัวของตัวเอง เราก็คงอยากทำอาหาร ให้คนรอบข้างกิน และหลิงชอบเห็นโต๊ะกินข้าวที่มีความสุข อาจจะเป็นเพราะว่ามันคือวัยความทรงจำชีวิตตอนเด็กๆด้วยที่แบบได้อยู่กินข้าวด้วยกันใช่ โต๊ะ แล้ว กลมหน่อย ใช่แล้วหนูก็อยากเห็นภาพนั้น แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วก็เลยอยากเรียนทำอาหารเพื่อตัวเองด้วยเพื่อคนที่เรารักด้วยค่ะ
เขาเป็นคนรายละเอียดอ่อนอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมเขาเป็นคน เป็นคนละเอียดมาก วิลดีเทลในชีวิตเหมือนกันเนาะ บางครั้งออมพูดให้เขาฟังเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจำได้หมดเลย แต่ตัวหนูอะหนูเคยบอกพี่หลิงได้หรอคือฉันเคยพูดกับเธอได้หรออะไรอย่างเงี้ยปรากฏพูดหมดเลยเขาจำได้หมดทุกอย่างแม้กระทั่งรสชาติเค้กที่หนูชอบเขายังรู้เลยอะแล้วหนูก็งงว่าพี่ไปรู้มาตอนไหนหนูบอกตอนไหน ซึ่งเราเล่านี่แหละ เล่าเอง เล่า อ่ะต่อไปไปดูของคุณออมกันบ้างครับ ของคุณออมเป็นอะไรครับที่ดอกไม้ตุ๊กตา เครื่อง คื ป อ ระดับ เอาจริงๆอะตอนอะเฟเวอร์เลยอะคือออมอะไม่คิดอะไรเลยตอนเขียนคือแบบเอาแค่แบบ ปังขึ้นมาในหัวใช่ไหม ปึ่งขึ้นมาในหัว แต่ว่าสิ่งที่จะอธิบายก็คือออมอะเป็นคน อันนี้เล่าได้เลยใช่ปะ เล่าได้เลยครับผม คือแบบเราอะ เดี๋ยวนะเล่าได้เลยครับผมทีมงานช่องสามทำอย่างนี้เล่าอะไรเล่าอะไร ไม่มีอะไรค่ะ คือออมอะอันนี้เป็นเรื่องแปลกมากไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน อ่ะชอบคำนี้มาก ออมอะเป็นคนแบบชอบคิดว่าเริ่มพูดยังไงให้มันไม่แปลกดีพี่ดิ ไม่มีอะไรแปลกเท่ากินหอยนางรมแล้วไม่เป็นไร พูดไปเถอะเชื่อพี่ คือออมอะจะเป็นคนเหมือนแบบให้ความสำคัญกับสิ่งของ ครับ แล้วออมก็จะไม่กล้าทิ้งของ อ่า เลยตอนเด็กๆนะคะ ไม่กล้าทิ้งของสักอย่างเลยแบบเปลือกขนมไม่อยากทิ้งอันเดียวเพราะกลัวมันเหงา เฮ้ย ออมเป็นอย่างนั้นนะความคิดออมตอนเด็กๆมันเป็นอย่างนั้น แก้วแม่บอกไม่ได้ใช้แล้วมั้งทิ้งไปเลย จะทิ้งได้ยังไงเนี่ยมันแบบเดี๋ยวมันจะมีเพื่อนในถังขยะไหมอะไรอย่างเงี้ยตลกว่า แล้วทุกวันนี้ยังเก็บไว้เหรอ ไม่แม่ก็แอบทิ้งไปแล้วตอนเด็กอะแต่ว่าตอนเด็กๆเรามีความคิดอย่างนี้ แล้วพอโตมาออมก็จะรู้สึกว่าของแต่ละชิ้นที่เราซื้ออะมันจะมีความหมายกับเรามาก คือมันปูมาอย่างนี้ ใช่เราจะปูมาอย่างนี้ว่า ของที่เราซื้อมาทีมันจะอยู่กับเราไปนานๆคือจริงๆตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรหรอกแค่แบบ พอเราซื้อมาหรือว่าคนซื้อให้เราแล้วมันมีความหมายกับเราแล้วอะเราจะไม่ทิ้งมันเลยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเราแล้วมันบ่งบอกตัวตนเรายังไงถูกปะก็นี่แหละค่ะ ก็คือที่จะบอกก็คือมันเหมือนมันสะท้อนนิสัยแปลกๆของเราตอนเด็กๆนิดหน่อยว่าแบบเป็นคนที่ซื้ออะไรมาแล้วเก็บตลอดทุกสิ่งจะมีความหมายกับเราเสมอ น้องอ้อมเคยเล่าว่าตัวเองเป็นคนชอบเก็บของ เคยเล่า ของที่แฟนคลับให้อย่างเงี้ย ฟันอะไรฟันก็เก็บ ฟันก็เก็บ ฟันเก็บอาจจะไม่แปลกหลายคนอาจจะเก็บอะไร เราก็ เงี้ย เก็บเราก็ แต่แบ เก็ บบ ของที่แฟนคลับให้อ่ะบางครั้งเราไม่มีที่เก็บเราก็ต้องหาที่เก็บอ่ะเราไม่กล้าทิ้งเราทิ้งมันไม่ได้เดี๋ยวมันเหงา ไม่ได้แปลกนะ มันสะท้อนอะไรรู้ไหมคุณเป็นคนให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์บางอย่าง เพราะสิ่งของมันคือความสัมพันธ์ที่มันคอนเน็กอะไรบางเรื่องกับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่หนูใส่มันจะแบบมีความหมายกับหนูเสมอ แต่ส่วนมากจะเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเปลี่ยนคือ accessory สิ่งที่เราแต่เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่แบบเพราะฉะนั้นของที่แฟนคลับให้ซึ่งเยอะมาก คุณไปซื้อโกดังนะคุณไปซื้อโกดัง ไม่เป็นไรค่ะบ้านหนูมีที่เก็บ อ่ะไปยุ่งเรื่องเขาอีกฉัน ไม่เป็นไรไม่โอ้ยไม่เขาหัวเราะอย่างเงี้ย เอาพูดเฉยๆว่าไม่เป็นไรไม่ต้องชอบโกดังเพราะว่าบ้านหนูมีที่เก็บไม่ได้จะช้อน ใช่แต่ว่า แต่คนนี้คิดไป ถ้าคุณมีความสุขผมก็ดีใจแล้ว ผมก็รอบอีกเรื่องหนึ่งไปดูลิสต์อันต่อไป ไม่เกี่ยวกับโกดัง ครับ แต่เกี่ยวกับลิสต์อันต่อไปคือวันนี้ผมอยากอ่านมากเลยอ่ะ ครับ เอาไม่ใช่อันนี้ก่อนอันสุดท้ายบัคเก็ตลิสต์ครับบัคเก็ตลิสต์สิ่งที่อยากทำที่สุดแล้วก็อยากสถานที่ที่อยากไปที่สุดของหลิงคืออะไรครับ ของหลิงก็คือ สิ่งที่อยากทำที่สุดแล้วก็อยากไปที่สุด ณตอนนี้ก็คืออยากกลับบ้านไปกอดหมาก็คือบ้านนั่นแหละ เพราะว่าคือเอาจริง ๆ ตั้งแต่เปิดกองซีรีส์เรื่องนี้จนจบจน ถึงวันนี้ แฟนมิตรจนถึงทุกวันนี้หนูยังไม่ได้มีโอกาสได้กลับบ้าน แค่ชิวอ้วน ใช่หนูยังไม่ได้มีโอกาสกลับบ้านไปกอดหมาเลยอ่ะจริง ๆ วิธีการเติมพลังของหนูก็คือการกอดหมาแล้วหนูก็คิดถึงป๊าหม่ามากอยากกลับไปบอกว่าลูกทำได้แล้วนะอยากกลับไปอวดบ้างอ่ะแต่จริงๆมัมมี่ก็ติดตามตลอดแหละแค่แบบวันหนึ่งที่เราในฐานะนักแสดงก็อยากกลับไปแบบให้แม่ได้ภูมิใจบ้างก็สิ่งที่ก็คือที่อยากกลับไปมากที่สุดตอนนี้ก็คือบ้านนะคะ
เฮ้ยผมไม่คิดเลยว่าผมจะพาบทสนทนามาถึงแบบ1 ชั่วโมงครึ่งแล้วมัน มาเร็วมากเรา มันดีจังเลยอ่ะชอบมากในสิ่งที่คุณสองคนเล่ามา จริงๆนะเราไม่ได้เห็นเราอาจจะแบบไม่ได้ตามอีเวนต์คุณทุกอีเวนต์นะแต่เราไม่ค่อยเห็นเฉดนี้ ของหลิงหลิงบ่อยนะ ไม่ค่อย อืม ก็เลยบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่หนูอยากมาที่สุดเพราะว่ามันทำให้เราได้ย้อนกลับไปคิดหลายอย่าง มันมีแบบความดีฟของรายการนี้แล้วหนูชอบมาก เป็นเกียรตินะครับกับคุณทั้งคู่เลยอ่ะต่อไป สนุกมากเลยปกติอันนี้หนูอาจจะแบบห้าว นะ หนูสนุกกับรายการนี้มาก โอ้ยขอบคุณนะครับ ปกติว่าอาจจะรู้สึกซึมบ้างอะไรบ้างอะวันนี้หนูแบบ ตาโตเพราะหนู ตาโต โดนฉีดยามาไงหนูฉี เกี่ ด ยวเหรอคะ ฮะหนู เกี่ยวเหรอ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ออมเข้ารายการมาบอกหนูฉีดยาหนูจะเป็นแผลอยู่เลยครับพี่ฉีดยาเป็น หนู แผล โด เล น ยวะ ฉีดยามา ฉีดยามันไม่เป็นแผลนะมันเป็นแค่รูเข็มเล็กๆ นั่นแหละหนูก็พูดไปเรื่อยไง อ๋อ ว่ามันยังไม่ น้องออมกลัวเข็มนะ อ๋อเหรอ เป็นคนที่กลัวเข็มมาก มันกูเข็มมากมันต้องจับมือ อืม คนที่แบบ กลัวเข็มโตๆเนี่ยนะ ใช่ อืม เจ็บไหมโทษที ไม่ใช่ เราแสดงสาธิต ไม่เจ็บ อย่าไปยอมลูก เจ็บ เจ็บอ่ะไปดูลิสต์ต่อไปบักเก็ตลิสต์ของอ๋ออย่าเพิ่งดิมาลดีฟทำไมถึงอยากไปมาลดีฟขอโทษที อ๋อใช่แล้วก็มาลดีฟที่อยากไปเที่ยวมากที่สุด เพราะว่าหนูเป็นคนชอบทะเล อืม ที่บอกว่าอยากเรียนดำน้ำเพราะว่าอยากเห็นใต้ทะเล ว่าเป็นอย่างไร ใช่หนูรู้สึกว่ามันเป็นอีกโลกหนึ่งที่ Amazing อ่ะที่มันสามารถเข้าไปแบบ อ่า เป็นอีกโลกหนึ่งอ่ะที่ เออ ที่เราไม่ค่อยได้เห็น พี่เคยเห็นแมนต้าที่มาลดีฟด้วยเว้ยเป็นบุญตามากเลย เห็นไหมแต่ว่าคือเราว่ายน้ำไม่เก่ง แต่ว่ามาลดีฟน่าจะแบบพอสารฝันเราได้ อ่า ใช่ ทำลิสต์ไว้นะ ไม่เกิน 3 เดือนนี้หนูจะกลับบ้านไปกอดหมา ไม่เกิน 1 ปีหนูจะไปดำแมนต้าดูแมนต้าที่มาลดีฟให้ได้ ผมเอาใจช่วยคุณ ได้ แต่คุณไม่ต้องไปฉีดยาที่สะโพกนะ ไม่ ฉีดยาที่สะโพก หมายถึงว่าแบบ ก็ไม่อย่าไป ส อย่าไปทำไงหมายถึงคุณอย่าไป อ๋อ ฉีดเท้า อืม โดยฉีดยามาที่สะโพกค่ะ เจ็บมาก เจ็บจนกรี๊ด จริงปะ จริงอันนี้ไม่ได้กรี๊ดขนาดนั้นเพราะไม่มีเสียงแบบอย่างเงี้ย เอาไปดูของออมกันครับ คุณออมไปบักเก็ตลิสต์อุ้ยผมอยากไปมากผมไม่เคยไปเลยที่นี่ ดอยช้างเชียงรายเหรอ คือเอานี้นะไม่มีอะไรเลยหนูเล่นตอกแล้วหนูเห็นแล้วแบบอู้อยากไปมากอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ถึงกับ bucket list แต่ว่ามันคือเราเป็นคนไม่เคยเที่ยวแบบ hidden gems อะ อ่านึ นึกออกปะเป็นคนไม่เคยเที่ยวเพราะว่าเวลาพ่อแม่พาไปเที่ยวเขาจะพาไปเที่ยวแบบสถานที่ท่องเที่ยวดังๆอะ อ่า เอาพูดถึงในประเทศแล้วกัน ครับ นะ ผม เราก็เลยแบบอยากไปที่ที่แบบสวยๆ แล้วคุณชอบภูเขาด้วยอยู่แล้วไง ใช่หนูชอบภูเขาแล้วก็จริงๆบางครั้งก็อยากไปเที่ยวทะเล อืม คือมันสลับไปแล้วแต่อารมณ์ อืม หนูตอบคำถามรายการอะชอบภูเขาหรือทะเลตอบไม่เหมือนกันสักรายการอะ อืม เพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ ผมจำได้ผมดูอยู่ว่าคุณชอบไปภูเขา แต่ถ้าดูพระอาทิตย์คุณอยากดูที่ทะเล อุ้ยพี่ทำกันบ้านแน่นมากเลยค่ะ ครับผม ตัวหนูยังจำไม่ได้เลย เอาละครับ ใช่ ผมจำเรื่องคุณได้อีกเยอะเลยอยู่ที่จะพูดหรือไม่พูดตอนเนี้ย อุ้ยพี่พูดเหมือนรู้อะไรมานะคะ อ่ะเราเดินทางต่อไปขอให้ได้ไปดอยช้างไปแล้วซื้อกาแฟมาฝากผมด้วย ใช่มันมีอีกหลายดอยเลยที่ออมแบบลิสต์เอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ไป เพราะด้วยความที่น้องเรียนหนังสือด้วยน้องชายอะค่ะ น้องชายเรียนหนังสือด้วยแม่ทำงาน พ่อทำงานแล้วพอมันว่างไม่ค่อยตรงกันมากกว่า แต่ออมกับเลียงอย่าลืมลิสต์นี่นะบางทีเราชอบทำงานจนเราลืมลิสต์พวกเนี้ยถูกไหมเรามักจะเป็นลิสต์ที่เราลืมเสมอคือลิสต์สำหรับตัวเองอะมนุษย์เราชอบเป็นแบบนี้เรื่อยไม่รู้ทำไม นั่นน่ะสิ อย่าลืมนะ3 เดือน 1 ปี แล้วนี่ไปดอยช้างผมฝากซื้อกาแฟครึ่งกิโล ได้ค่ะ หนูขนลงมาให้นะพี่นะ หนูขนลงมาเลยเหรอ ใช่ ต้องให้ค่าขนไหม ไม่เป็นไรหนูซื้อมาฝาก พี่โจกับน้องลูกพี่โจ ลูกพี่5 ขวบกินกาแฟไม่ได้ ต่อไปเป็นอันหนึ่งที่สำคัญมาก ค่ะ ของรายการแล้วก็เป็นครั้งแรกที่รายการนี้จะใช้ครับ คือในการขุดความทรงจำเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีความหมายมากคือจดหมาย จดหมายจะบอกว่าสิ่งที่เรารู้สึกตอนเนี้ยคิดอะไรอยู่ และสิ่งที่ผมให้คุณ2 คนไปเขียนคือจดหมายที่จะฝังไปในแคปซูลเนี่ยคือจดหมายที่เป็นความรู้สึกที่อยากบอกถึงกันและกันหลิงอยากบอกอะไรออมบันทึกเหตุการณ์นี้เก็บไว้อีกหลาย10 ปีมาเปิดดูออมอยากบอกอะไรหลิงแต่ว่าเราใช้คุณอ่านเอง อืม เราจะให้คุณอ่านเอง ข้อนี้ผม ไปถึ จะ ง ไม่ พี่หลิง อ่าน อ่านของออมมา ไม่ พี่หลิง
อ๋อ หลิงหลิงอ่านของหลิงให้ออมฟัง อ๋อ ว่าสิ่งที่ โอ ห เค ลิงหลิงอยากจะบอกออมคืออะไร เรามาเริ่มจาก เขิน ใคร อ ก่อน ยู่นะ ใครก่อน เอาดีๆ ไม่ต้อง เวลา แชร์ อ่าน ลง จด ไหม หมายของตัวเองอ่ะมันเขินนะ เอาของหลิงก่อนก็ได้ค่ะ เอาของหลิงก่อนก็ได้นะ ค่ะ อ่ะนี่คือสิ่งที่จริง ๆ โจทย์คืออย่างนี้ครับโจทย์คือให้ทั้งสองคนเขียนจดหมายถึงกันและกันสิ่งที่อยากบอกอีกฝ่ายในอนาคต ถ้าจดหมายฉบับนี้จะถูกเปิดอ่านอีกครั้งในอีก 20 ปีข้างหน้า และนี่คือข้อความที่หลิงหลิงอยากบอกออมครับ โอ้ย ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำยังคะ ก็ขอให้น้องออมมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็มีอะไรนะกับคนรอบข้างด้วยนะ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างๆก็นัดพี่กินข้าวด้วยนะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ ลิงลิงควง สุดๆแค่ เอ้ยตบมือดิรออะไรแล้ว โอ้ของเราไม่ขอบคุณนะ เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็ อีก 20 ปีข้างหน้านะ หนูเชื่อว่าน้องยังมีหลายอย่างที่ตัวเองอยากทำ ที่จะ challenge เขา ใช่แล้วหนูก็รู้ว่าบางสิ่งที่น้องอาจจะอยากทำยังทำไม่ได้ก็มี ก็หวังว่าอีก 20 ปีข้างหน้าน้องจะได้ทำและทำให้สำเร็จ คุณออมมีอยากบอกอะไรหลิงหลิงไหมครับ กับข้อความที่หลิงหลิงบอกออมอยากบอกอะไรพี่ครับ ว่างๆก็นัดพี่กินข้าวได้เดี๋ยวนะแล้วก็อันนี้ตอนนี้ได้ทำแล้วแต่อีก 20 นาทีก็ 20 ปี อีก อีก 20 นาทีข้าบ้านต้องไปกินข้าว อีก 20 ปีก็เดี๋ยวเราดูกัน อืม อย่าเพิ่งหายไปไหนแล้วกัน แล้วก็ขอให้น้องออมมีความสุขขอบคุณค่ะคนรอบข้างก็มีความสุขขอบคุณนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะจะดูแลดีๆ จะนอนให้ดีขึ้น กินให้ดีขึ้น ดีมาก ออกกำลังกายให้เยอะขึ้น ดีมาก คือหนูเป็นตรงกันข้ามทุกอย่างกับสิ่งที่คนสุขภาพดีทำบางพี่คือกินไม่ถึง แล้วก็ออกกำลังกายไม่มีแล้วก็นอนน้อย ถ้าหมอได้ยินนี่หมอนี่ไม่เลียวสั่นเลยเนี่ย คือไม่ต้องบอกคือเนี่ยหนูพูดไปแฟนคลับหนูน่าจะแบบโมโหหนูอยู่ แต่ไม่เป็นไรเราจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นจะได้แบบสุขภาพแข็งแรง ครับผม และ จะ นี่ ได้ไม่ต้องเจอปักสะโพก ถูกต้อง เพราะคุณบอกคุณไม่ได้ป่วยบ่อยด้วย เพิ่งจะมาครั้งนี้ที่หนักเลยใช่ไหม ป่วยที่เหมือนช้างล้มอ่ะพี่โจแบบเหมือนแบบมันป่วยมันแบบไปเลยอ่ะ เห็นภาพมาก ต่อไปคือสิ่งที่คุณออมอยากบอกกับหลิงหลิงใน 20 ปีข้างหน้าครับ ตื่นเต้นละ อ่ะ ขออนุญาตให้คุณอ่านเองครับ โอเค คือในอีก 20 ปีข้างหน้าออมขอให้พี่หลิงหลิงอดทน แล้วก็ตั้งใจทำสิ่งที่ทำอยู่ให้ดีที่สุดอดทนค่ะ คือนอกเรื่องแบบเรื่องมีความสุขเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเราหวังให้คุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คือไม่ใช่ว่าตอนนี้พี่หลิงไม่อดทนนะแต่หมายถึงแบบในอีก 20 ปีข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะแบบอยู่กันทุกวันแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าเราหวังว่าแบบคุณจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณไปได้ โดยที่แบบไม่เขาเรียกว่าอะไรอะคือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่แม่ออมสอนมากับการให้อดทนกับทุกอย่าง เพราะว่าทุกอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างใจเรา ออมก็เลยมองว่าเพราะฉะนั้นการอดทนนะมันอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้แบบก้าวข้ามผ่านหลายๆอย่างไปได้ ดีนะ จริงๆก็ ใช่จริงๆก็ชอบถือว่าเป็นความคิดที่แบบชอบมากการอดทน ในการก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะการทำงานในวงการบันเทิงคนข้างนอกอาจจะมองเห็นความสวยงาม แต่ในชีวิตจริงมันต้องเจออุปสรรคเยอะมาก ใครจะรู้ว่านักแสดงจะต้องแบบลมลุกคลุกคลานนึกออกปะ อืม กระดิ่งกับโคนอะไรอย่างเงี้ยทุกอาชีพเหนื่อยหมดนะคะ แต่ว่าแบบขอให้อดทน วันนี้ถ้าผมจะเป็นผู้ประสบภัย ผมก็จะเป็นผู้ประสบภัยที่มีความสุขมากนะ ที่มันได้เห็นอีกหลายเฉดสมัยก่อนพี่ชอบพูดแบบนี้ว่าการสัมภาษณ์คือการฉายอีกมุมหนึ่งของแขกรับเชิญให้คนได้รู้อะไรเงี้ยแต่จะมารีไลซ์ตัวเองไม่นานเองว่ามันไม่ใช่อีกมุมหรอก มันเป็นมุมเดียวนี่แหละเพียงแต่เขาจะเล่าให้เราฟังหรือเปล่า วันนี้ขอบคุณที่คุณเล่าหลาย ๆ มุมหวังว่าคุณสองคนจะมีความสุขใน EP นี้เหมือนคนที่นั่งตรงข้ามคุณเช่นกัน ขอบคุณนะคะ มีความสุข มากๆ สนุกมาก แล้วก็วันนี้เชื่อไหมว่าไลฟ์ยังคง 30,000 ตลอด
เวลา จริงปะ ไม่ขยับลบไปไหน โทษนะฮะคุณไม่ประชุมกันเหรอฮะวันนี้ คุณเลิกทำงานกันหรือยังครับเนี่ย ขอบคุณมาก ๆ ที่มานั่งฟังเรื่องราวของหลิงและออม อืม นะคะ ก็เป็นมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเล่าที่อื่นเหมือนกัน แล้วก็ดีใจที่ได้มาเล่าในรายการนี้ อาจจะเป็นแบบอะไรใหม่ ๆ อะไรแปลก หึ ๆ ก็ได้เล่าแล้ว อะไรแปลก ไม่ใช่เรื่องหนูไง ๆอ๋อ ไม่ใช่ ก็ใช่ดีใจมากค่ะ ทั้งอยู่กับพิธีกรที่หลิงชื่นชอบด้วยแล้วก็ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่บ้านภรรยาไม่ค่อยชมเลยต้องมา อาศัยชมกับสิ่งนอกบ้านเสมอถ้าผู้ชมชาวเดอะสแตนดาร์ดป๊อปครับผู้ชมชาวแชร์สู่แชร์แล้วก็ทุกคนแห่งจักรวาลเกิร์ลเลิฟของลิงออกวันนี้ผมขอบคุณที่คุณมานั่งอยู่ในรายการแชร์สู่แชร์ใครที่ดูบ้างไม่ดูบ้างเพราะติดประชุมไปทำงานก่อนถูกต้องแล้วไปเรียนก่อนถูกต้องแล้วครับแล้วก็กลับมาดูรีรันใหม่ในรายการได้ แล้วก็สำหรับใครที่ฟังมาแล้วอยากฟังแบบเสียงนะครับสามารถฟังได้ทางเสียงโดย Spotify หรือว่า Apple Podcast ได้เช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพอดแคสต์เหรอ ด้วยทำไมอะเสียงของหนูใช่ไหมเสียงของหนูใช่ไหมและผมขอบคุณสปอนเซอร์ของรายการนะครับนอตดิพลาสติกนะครับที่มอบเก้าอี้ About เอาแล้วแชร์จากแบรนด์ Hay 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 แบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นเรื่องความเรียบง่าย แต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสวยงามสำคัญที่สุดวันนี้นอกจากพวกคุณที่กำลังดูรายการสดในวันนี้นะครับผมขอบคุณสุภาพสตรี2 ท่าน ขอบคุณมากที่ป่วย แล้วก็ยังไม่ใช่เป็นขอบคุณที่ป่วยนะขอบคุณที่อุตส่าห์มารายการจริงๆคุณจะพักผ่อนก็ได้ ขอบคุณที่ทำให้เก้าอี้แชร์ดูแชร์ตัวแรกตัวนี้มีความหมายมากๆ แล้วก็เด่งๆวันนี้ผมเห็นพี่เห็นความสวยงามอะไรบางอย่างของผู้หญิงคนหนึ่งอะละเอียดอ่อนมากถามว่าเคยได้ยินสิ่งที่ออมพูดไหมว่าเป็นคนจำได้อะเคยฟังบทสัมภาษณ์อยู่แล้ว แต่เนี่ยไม่ใช่ความจดจำนะเป็นความละเอียดอ่อนและดีเทลสูงมาก ครับ แล้วหวังว่าจะไม่มีลูปเอาใหม่ลูปแห่งความท้อมันเจออยู่แล้วแหละไม่เจอก็เหมือนโกหกกัน มันต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่ขอให้ความสวยงามไม่ต้องซ่อนในชีวิตพวกคุณอีกแล้ว ขอบคุณที่มาแชร์ทูแชร์นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ ผมนัดช่อง 3 ไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้า 1 ปีมันยาวเกินไปอีก 2-3 เดือนมาเจอกันใหม่ก็ได้ ครึ่งปีน่าจะกำลังดี โอเค วันนี้ขอบคุณทั้งคู่มาก ๆ ครับ เป็นรายการที่ดีมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ